เคครับเมื่อสักครู่นี้คงได้สนุกกับอาหารเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับทานกาแฟกันนะครับช่วงนี้ก็จะมาสนุกกันต่อนะครับกับเรื่องการขับเคลื่อนการเงินเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกนะครับจากหลักการสู่การปฏิบัตินะครับ Effective Climate Mitigation Finance นะครับ From Why to How นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอย่างที่พี่ยุ้ยบอกนะครับตัวจริงที่ลงมือในภาคปฏิบัติแล้วก็ทำงานแบบเรื่องนี้ตรงๆเลยนะครับวิทยากรท่านแรกนะครับขออนุญาตแนะนำดร.ออนสรันนะครับมนุอมรนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านการเงินจากธนาคารโลกนะครับขอเสียงปรบมือให้ดร.ปอมนิดนึงครับท่านต่อมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์สถาบันการเงินนะครับคุณชนานันท์สุภาดุลนะครับท่านต่อมาจาก TTB นะครับธนาคารทหารไทยธนาชาตินะครับเป็นเจ้าหน้าที่บริหารหัวหน้าการพัฒนายั่งยืนนะครับคุณกมลพันธ์ลักษณะนะครับและท่านสุดท้ายจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับเป็นประธานสายงานในการแก้ปัญหาโดยใช้ธรรมชาติเป็นฐานและโครงการพิเศษนะครับคุณสมิทธหาเดินเพื่อนนะครับคราวนี้โจทย์นะครับอยากจะแนะนำตัวอินโทรไปแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยโจทย์คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่นัทบอกว่าทำยังไงให้ทำให้ถึงนะครับแต่ก่อนที่จะทำให้ถึงเนี่ยอยากรู้ก่อนว่าบทบาทของแต่ละท่านเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างในมุมขององค์กรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะลองเปิดประเด็นด้วยคำถามนะครับคล้ายๆกับว่าให้ทุกคนวอร์มอัพกันนิดนึงนะครับวันนี้เราจะคุยกันสักประมาณ2รอบครึ่งนะครับรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นโจทย์ว่าทำอะไรกันบ้างนะครับและรอบ2เนี่ยทำถึงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับรอบแรกทำยังไงกันบ้างเนี่ยอยากชวนทางพี่ปอมนะครับเวอร์แบงค์นะครับขออนุญาตใหม่ถึงนั้นนะครับโอเคครับลองมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเพราะเวอร์แบงค์เนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นโจทย์ใหญ่เลยเวลาเราพูดถึงเรื่องการเงินใช่ไหมครับเวอร์แบงค์ตอนนี้เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในหลายๆเรื่องและโดยเฉพาะการระดมทุนแล้วก็การระดมทุนเพื่อแก้ไขปัญหาสภาวะโลกรวนนะครับ World Bank มีบทบาทยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างครับเชิญพี่ปอมเลยครับขอบคุณมากค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณทาง CFNT นะคะที่ได้ชวนทาง World Bank มาร่วมเสวนากันในวันนี้นะคะถ้าพูดกว้างๆในเชิงบทบาทของ World Bank ใช่ไหมคะจริงธนาคารโลกเนี่ยเป็นกลุ่มสถาบันทางการเงินเพื่อการพัฒนาระดับโลกนะคะจริงๆเรามี World Bank แต่ว่าเรามีหน่วยงานอื่นด้วยที่อยู่ในเครือเช่น IFC นะคะซึ่ง IFC ก็จะทำงานโดยตรงกับภาคเอกชนเป็นหลักในขณะที่ฝั่ง World Bank เนี่ยก็จะทำงานเน้นทำงานกับภาครัฐบาลนะคะในประเด็นที่เกี่ยวกับแมคโครต่างๆ policy ต่างๆนะคะถ้าให้พูดกว้างๆก็คือว่าด้วยความที่ World Bank เป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาใช่ไหมคะระดับพหุภาคีซึ่งจริงๆประเทศทุกประเทศก็เป็นที่เป็นสมาชิกคือเป็นเจ้าของ World Bank นะคะโดยมิชชั่นของ World Bank เนี่ยทำงานทางด้านการพัฒนาทุกด้านแหละส่งเสริมโครงการต่างๆที่ทำให้เกิดผลทางด้านการพัฒนานะคะซึ่งโครงการเหล่านี้เนี่ยก็จะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของ climate change ด้วยนะคะถ้าให้สรุปบทบาทของ World Bank ในการสนับสนุนประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยก็น่าจะพูดได้เป็น3บทบาทหลักๆค่ะบทบาทแรกด้วยข้อแรกด้วยความที่เราเป็นธนาคารใช่ไหมคะเราก็สามารถเป็น financier เป็นผู้ให้ทุนสนับสนุนการลงทุนของประเทศในโครงการที่เกี่ยวกับclimate change ต่างๆได้ทั้งฝั่งการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะแล้วก็ฝั่งการตั้งรับปรับตัวด้วยโดยจริงๆเงินทุนถ้ามาจาก World Bank เนี่ยถ้าดูในส่วนของ climate finance tracking เนี่ยเงินทุนที่มาจาก World Bank เนี่ยเราจะถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า international public climate finance นะคะซึ่งถ้าดูตามข้อมูลของ CFNT เนี่ยเราก็ยังเห็นว่าประเทศไทยจริงๆยังใช้ประโยชน์จากเงินทุนที่เรียกว่าเป็น international public climate finance น้อยมากนะคะน้อยถ้าตามตัวเลขนี่คือน้อยกว่า 1% ของ climate finance ทั้งหมดที่เข้ามาลงในโครงการของเมืองไทยนะคะซึ่งอันนี้ก็ยังสามารถไปได้ต่ออีกเดี๋ยวสไลด์นี้สำหรับช่วงหน้านะคะบทบาทที่2ของ World Bank นะคะคือเราเป็น knowledge bank ด้วยความที่เป็นธนาคารที่ทำงานด้านการพัฒนาทั่วโลกใช่ไหมคะก็ทำให้มีประสบการณ์ในเชิง
การพัฒนาว่านโยบายแบบไหนกลไกแบบไหนที่อาจจะช่วยขับเคลื่อนประเด็นทางด้าน climate ให้ไปต่อได้นะคะซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยเราก็ได้ทำงานกับประเทศไทยในหลายส่วนใช่ไหมคะอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ sustainable finance นะคะมีเรื่อง carbon finance ต่างๆในส่วนแรกเมื่อกี้ที่พูดไปเรื่องในบทบาทของการเป็น financier ของโครงการหลายๆท่านก็อาจจะได้เห็นในข่าวอยู่ว่า World Bank ได้ทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนที่กำลังจะสนับสนุนโครงการ Low Carbon City Project ในประเทศไทยซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนให้public asset ต่างๆนะคะ upgrade ใช้ green technology โดยที่สามารถ generate carbon credit ที่เอาไปขายในตลาดต่างประเทศได้นี่ก็เป็นโครงการที่เราสนับสนุนและกำลังจะเริ่มนะคะส่วนบทบาทสุดท้ายนะคะคือนอกจากเป็นธนาคารเป็น knowledge bank แล้วเราก็ยังใช้คำว่าเหมือนเป็นคำว่า convener นะคะด้วยความที่เราเป็นสถาบันระหว่างประเทศแล้วเราอยู่ในจุดที่เห็นประเด็นที่เป็น common interest ของประเทศต่างๆเราก็สามารถมีบทบาทในการ convene คือนำภาคส่วนต่างๆประเทศต่างๆมาคุยกันเพื่อร่วมหา solution ใหม่ๆได้ในประเด็นที่เกี่ยวกับการพัฒนาและ climate change นะคะตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเลยท่านหลายๆท่านคงทราบว่าเดี๋ยวเดือนตุลาคมปีนี้ใช่ไหมคะจะมีการจัด annual meeting ของ IMF และ World Bank ที่ประเทศไทยแล้วก็จะเป็น meeting ใหญ่มากที่รัฐมนตรีคลังของทุกประเทศจะมารวมกันนะคะและผู้ว่าการธนาคารโลกแล้วก็เอกชนสถาบันการเงินต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทบาทของ World Bank ที่สามารถ convene ให้ภาคส่วนต่างๆมาคุยกันในประเด็นที่สำคัญในด้านการพัฒนาและ climate change ได้ค่ะครับถามเพิ่มนิดนึงก่อนที่จะส่งไมค์ต่อนะครับ World Bank ก็ให้เงินทุนใช่ไหมครับแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้คนมาเจอกันคล้ายๆอย่างนี้นะครับคราวนี้เนี่ยบทบาทของ World Bank เนี่ยจริงๆเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยพี่ปอมอาจจะช่วยแนะนำนะว่า World Bank เนี่ยทำงานวิจัยเกี่ยวกับเมืองไทยไว้อยู่บ้างคราวนี้อยากให้ฉายภาพนิดนึงว่าในมุมของ climate finance ของประเทศไทยตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ย World Bank มองยังไงประเทศไทยอยู่ตรงไหนครับค่ะจริงๆใน World Bank ก็จะมองว่าประเทศไทยมีพื้นฐานมี foundation ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในการที่จะสร้างระบบนิเวศในเชิง climate finance นะคะถ้าทุกท่านดูมันจะมีรายงานระดับโลกของ sustainable banking and finance network ที่คล้ายๆว่าจัดลำดับความก้าวหน้าในการสนับสนุนเรื่อง sustainable และ climate finance ของแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยประเทศไทยก็ถูกการจัดลำดับให้อยู่ในประเทศที่เรียกว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ implementation stage นะคะเป็น advanced implementation stage นะคะซึ่งก็ถือว่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศทั่วโลกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้าง advanced ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีโครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างที่จำเป็นเช่นมี taxonomy เรากำลังขยาย requirement ในเรื่อง disclosure ต่างๆให้มากขึ้นนะคะแล้วก็เราก็มีการยกระดับcommitment ใน NDC ต่างๆแล้วถ้าดูในจากผลของ tracking ของ CF ของรายงานฉบับนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของ mitigation ก็มีเงินทุนที่ไหลไปสู่ฝั่ง mitigation มากขึ้นนะคะแต่อาจจะมีอยู่สัก2ประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่าข้อแรกอย่างที่คุณนัทได้พรีเซนต์ไปว่าเราคงจะดูแค่ปริมาณไม่ได้เราคงต้องดูในส่วนคุณภาพด้วยแล้วก็เราคงต้องดูในส่วนของการกระจายเงินทุนว่ามันไปในหลายภาคส่วนที่ต้องการการลงทุนใน mitigation หรือเปล่าซึ่งเราก็อาจจะเห็นภาพว่าอาจจะยังกระจุกตัวอยู่นิดนึงใน transport และ energy นะคะแล้วก็ประเด็นที่2ที่คิดว่า data show ก็คือว่าเรายังส่วนใหญ่เรายังใช้เงินในประเทศเป็นหลักในการลงทุนกับ mitigation ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วมันมีเงินทุนที่เรียกเป็น global climate finance นะทั้งในภาคเอกชนและเงินที่มาจากภาค Public อย่างเช่นองค์การอย่าง World Bank หรือกองทุนต่างๆ Green Climate Funds อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งประเทศไทยน่าจะสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้มากขึ้นค่ะครับฟังดูนะครับโจทย์ที่ดร.ปอมบอกนะครับมันมี International Public Climate Finance อยู่แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยยังได้เงินจากตรงนี้น้อยมากนะครับไม่ถึง 1% นะครับเดี๋ยวผมจะถามต่อว่าจะทำยังไงให้เงินไหลเข้ามานะครับเดี๋ยวไม่ถามทุกท่านก็จะบอกว่าเสียโอกาสหรือเปล่านะครับขออนุญาตแขกไปที่คุณชนานันท์นะครับจากแบงก์ชาตินะครับเมื่อกี้ดร.ปอมมีพูดมาคำหนึ่งนะครับว่า taxonomy ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยอยากให้คุณชนานันท์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบงก์ชาติเนี่ยตอนนี้เนี่ยโจทย์ในเรื่อง
mitigation หรือ climate finance เนี่ยตอนนี้แบงก์ชาติทำอะไรอยู่ครับแล้วก็อยากจะขายของอะไรให้ผู้ชมในวันนี้ฟังนะครับเชิญเลยครับ ค่ะก็ขอบคุณนะคะก็ต้องขอบคุณทาง CFNT ที่ให้โอกาสฝั่งแบงก์ชาตินะคะได้มาแชร์ให้ฟังในมุมของผู้ทำนโยบายนะคะถ้าถามในมุมว่าตอนนี้แบบ climate finance ของประเทศไทยไปถึงไหนแล้วนะคะถ้าจากมุมมองของการเป็น regulator หรือเป็นธนาคารกลางนะคะจริงๆเราก็เริ่มวางแนวนโยบายในเรื่อง climate เนี่ยอาจจะกลับไปตั้งแต่ปีประมาณ 2565 ก็ประมาณ 4 ปีก่อนนะคะคือถ้านับจากจุดเริ่มต้นมาถึงวันนี้ก็เรียกได้ว่าเรื่อง climate finance ในประเทศไทยก็เห็นชัดว่ามีความก้าวหน้าพัฒนาการมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะจริงๆมีเตรียมสไลด์มาด้วยจะขออนุญาตโชว์สไลด์นิดนึงค่ะซึ่งสิ่งที่ค่ะขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะก็จริงๆสิ่งที่ฝั่งแบงก์ชาติอยากจะเห็นนะคะหลักๆเราในฐานะเป็นผู้กำกับดูแลสถาบันการเงินนะแล้วก็อยากให้สถาบันการเงินหรือว่าบรรดาแบงก์ต่างๆเนี่ยนะคะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนผ่านที่เกิดขึ้นได้จริงวัดผลได้นะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถ้าจากรีพอร์ตที่เราเห็นกันก็จะเห็นว่า funding ที่มาจากภาคแบงก์ก็ไม่ใช่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นแบงก์ก็เป็นกลไกสำคัญจริงๆนั่นแหละในการผลักดันในช่วงที่ผ่านมานะคะซึ่งสิ่งที่เราเห็นพัฒนาการจากฝั่งแบงก์ที่เห็นได้ชัดนะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของมีการผนวกในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้าไปในกระบวนการตัดสินใจกระบวนการทำงานนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์หลากหลายมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้สะท้อนถ้ายกตัวอย่างนะคะอย่างว่าเขาผนวกเข้าไปยังไงบ้างก็จะเห็นจากตัวเป้าหมายด้านสินเชื่อความยั่งยืนต่างๆนะคะที่หลายๆธนาคารมีการเพิ่มขึ้นนะคะบางธนาคารเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยก็มีแล้วก็เพราะฉะนั้นในเชิงปริมาณก็อย่างที่เห็นกันว่ามันก็มีเพิ่มวอลลุ่มเนี่ยมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อันนี้อาจจะเป็นในเชิงของเริ่มไปในเชิงของการวัดผลแล้วก็คือเราเห็นธนาคารขนาดใหญ่มีการทำตัว transition plan นะคะซึ่งก็คือเป็นแผนงานที่ทำให้ธนาคารเนี่ยต้องมีการวัดตัว finance emission ว่าในพอร์ตของธนาคารมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่แล้วก็ต้องมีการตั้งเป้าหมายว่าจะลดอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเข้าไป engage กับลูกค้าว่าแล้วจะต้องไปเก็บข้อมูลลูกค้ามาก่อนมาคำนวณ finance emission แล้วก็จะต้องวางแผนร่วมกันว่าแล้ว going forward เราจะไปสู่ target เราจะช่วยลูกค้าในการค่อยๆปรับตัวได้อย่างไรซึ่งก็จะสะท้อนให้เห็นว่า commitment ของภาคธนาคารก็มีมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้ถ้าวนกลับมาว่าแล้วในมุมมองของบทบาทของเรา as a regulator เราทำอะไรนอกจากที่เล่ามานะคะก็ถ้าแบ่งจริงๆมันอาจจะได้ออกมาเป็นแบบ2ระดับนะคะระดับแรกเนี่ยก็จะเป็นในมุมของการเหมือนเราเป็นผู้เชฟecosystem หรือว่าทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่มันจะเอื้อให้เกิด climate finance ที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยนะคะเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าบริบทของประเทศเราก็อาจจะไม่ได้เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านก็คงทราบว่าเซกเตอร์ต่างๆหรือว่าภาคเศรษฐกิจของไทยเนี่ยก็จะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ในระดับสูงแล้วก็ที่สำคัญคือเรามี SME อยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนผ่านแบบฉับพลันทันทีก็อาจจะสร้างผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเน้นว่าเริ่มให้ทันแต่ว่าไม่เร่งไปจนเราสะดุดขาตัวเองเนี่ยค่ะแต่พอ NDC เร็วขึ้นมา15 ปีก็จะต้องซอยเท้าถี่ขึ้นนิดนึงเพราะว่าเป้ามันเข้ามาบีบหัวใจเรามากขึ้นนะคะก็ต้องมีความบาลานซ์เรื่องนี้ไปเพื่อความเหมาะสมนะคะซึ่งเพราะฉะนั้นในการวางรากฐานระยะยาวจริงๆมันผ่านกลไกที่เราเรียกว่า 5 building blocks นะคะแต่ว่าวันนี้อาจจะค่อยๆเล่าไปก่อนวันนี้ก็อาจจะตัวสำคัญก็จะมีการที่เราเซตเป็นเราเรียกว่าเป็น standard practice หรือเป็นนโยบายให้สถาบันการเงินได้นำไปปฏิบัตินะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว Thailand Taxonomy ที่เป็นเหมือนกับเป็นภาษากลางที่ให้ทุกคนมีความเข้าใจตรงกันว่ากิจกรรมใดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการผลักดันให้เป็นรูปธรรมนะคะซึ่งก็จะทำผ่านโครงการที่เรียกว่า financing the transition ซึ่งเป็นการร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ที่จะหา product ที่จะเซิร์ฟการปรับตัวของลูกค้าเนี่ยนะคะซึ่งทำมาในเฟส 1แล้วก็ตอนนี้เข้ามาในเฟส 2เนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาอีกขั้นอีกเพราะเราเรียนรู้แล้วว่า
เงินทุนเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนผ่านได้จริงมันต้องมีทั้งความตระหนักรู้ความเข้าใจเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีอะไรที่มันคุ้มจะลงทุนเป็นต้นนะคะแล้วก็ความรู้ในเชิงการได้รับมาตรฐานอย่างพวก Green Certificate ต่างๆเพื่อทำดีแล้วได้ดีเอาไปขายได้ต่อยอดได้ด้วยนะคะก็เลยเป็นคอนเซปต์สำหรับเฟสที่ 2 ที่ออกมาเป็นในแนวของ Total Solution ที่นอกจากแบงก์เราก็มีการร่วมมือกับภาคีอื่นๆสร้างให้เกิดเป็น Total Solution เน้นเพื่อให้ SME มาที่นี่แล้วก็ปรับตัวได้นะคะก็ ครับ ประมาณ ถามเพิ่มนิดนึงนะครับนอกจากบทบาทของแบงก์ชาติเองที่จะต้องเชฟอีโคซิสเต็มเนี่ยถ้าจะลองให้คะแนนอีโคซิสเต็มในเมืองไทยเนี่ยปรับตัวกับเป้าที่มันขยับเร็วขึ้น หรือว่าบทบาทของภาคส่วนต่างๆตอนนี้ถ้าเกิดให้คุณชนันท์ลองให้คะแนนดูนี่เป็นยังไงครับ คือถ้าในฝั่งของที่เป็นเรื่องตัว building blocks ที่ 1 building blocks ที่ 2 นะคะก็คือตัว standard practice ที่เป็นการเซตความคาดหวังกับแบงก์คิดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่อนข้างเป็นไปตามความคาดหวังที่เราวางไว้นะคะก็อาจจะให้คะแนนระดับค่อนข้างดี Thailand Taxonomy ตอนที่ทำเสร็จเนี่ยเราก็ว่าดีนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าสิ่งที่ยากกว่าคือการที่เราจะต้องนำ Taxonomy มา implement ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างที่เราเรียกมันว่า taxonomy implementation นะคะก็คือเรามีภาษากลางแล้วแต่เราต้องเอาภาษากลางเนี่ยเข้าไปใช้จริงกับแบงก์ก็คือเริ่มมีแนวคิดว่าจะให้ธนาคารนำเอาตัว taxonomy เนี่ยไปใช้ในการทาสีสินเชื่อในพอร์ตนะคะว่ามันสีอะไรบ้างจะได้รู้ว่าเงินมันไปถูกที่ถูกทางไหมนะคะอันเนี้ยยอมรับว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็กำลังพยายามเวิร์กกับทุกภาคส่วนอยู่เพื่อจะพยายามทำให้สำเร็จนะคะ ครับฟังดูโจทย์ก็คือคะแนนอีโคซิสเต็มของเราใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับแล้วก็แต่ว่ายังมีโจทย์ยากๆอยู่จะไปต่อรอบ2นะครับมาที่คุณกมลพันธ์บ้างนะครับจาก TTD นะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ในฐานะธนาคารและเป็นคนให้สินเชื่อนะครับผมแอบเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็จะมีทั้ง Green Bond Blue Bond อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้คุณกมลพันธ์ลองเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าบทบาทของธนาคารเนี่ยเห็นอะไรบ้างในตลาดนะครับแล้วก็ตอนนี้ภารกิจที่กำลังทำอยู่เนี่ยในเรื่องนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับผมก็กมลพันธ์นะครับขอบคุณCFNT นะครับที่เชิญมาวันนี้นะครับก็ถ้ามาพูดถึงบทบาทของตัวแบงก์พาณิชย์เองครับจริงๆผมว่ามาลงที่ลูกค้าอยู่แล้วล่ะครับตรงนี้ที่เราจะช่วยลูกค้าในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างนะครับหลักๆผมว่าคำถามณวันนี้จากลูกค้าเนี่ยคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการตระหนักรู้ละผมว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการตระหนักรู้เนี่ยลูกค้าเริ่มรับรู้ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์หรือเกณฑ์อะไรต่างๆของทั้งต่างประเทศและในประเทศเนี่ยมันเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากแล้วผมว่าช่วงนี้ลูกค้าจะถามในเรื่องของว่าแล้วเราจะลงมือทำยังไงอันนี้เป็นคำถามหลักๆเลยที่ถามว่า RM เจออยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าเฮ้ยแล้วแบงค์จะช่วยเขาลงมือทำอย่างไรเขาจะลดคาร์บอนได้ยังไงเขาจะลดกลิ่นเฮาแก๊สได้ยังไงเขาจะลดคอสควบคู่ไปกับการที่จะอนุรักษ์พลังงานหรือในเรื่องของดูแลเรื่องรับผิดชอบของสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยได้อย่างไรบ้างคำถามอันเนี้ยจะมาเรื่อยๆณวันนี้มากกว่าว่าเขาอยากจะลงมือทำแล้วแบงค์จะช่วยเขาได้ยังไงบ้างเพราะว่าสิ่งที่เขาอยากได้จากแบงค์เองเนี่ยนอกจากที่จะเป็นเงินทุนแล้วเนี่ยหรือ Product ต่างๆหรือโซลูชันต่างๆเนี่ยเขาอยากเห็นเราเป็น Partnership กับเขาเพราะว่าการที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าจะลงทุนอะไรแล้วจะไปช่วยกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรบ้างอันนี้ผมว่าจะเป็นโมเมนตัมใหม่ๆที่จะเจอกับลูกค้าณวันนี้นะครับในฐานะแบงก์พาณิชย์เองเนี่ยอย่างตัวแบงก์เองก็หาเงินลงทุนแหละหาโซลูชันหา Product ที่ตอบโจทย์กับลูกค้าณอินดัสทรีนั้นหรือณธุรกิจแบบนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หลักๆของแบงก์พาณิชย์ทุกๆแบงก์อยู่แล้วล่ะที่ผมว่าน่าจะเจอกันอยู่แล้วนะครับตัว TP เองเนี่ยก็เลยลองมานั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้ผมก็เลยคุยกับทางทีม RIX ทีมบ้าน Commercial บ้าน Strategy แล้วก็ Commercial Strategy ด้วยตรงเนี้ยว่าถ้าเป็นเรื่องแบบนี้มีโจทย์แบบนี้จะทำยังไงบ้างตรงนี้แล้วก็เลยออกมาเป็นเฟรมอย่างที่เห็นมาว่าถ้าอย่างนั้นเฟรมนี้คุณปิติช่วยคิดนะครับพี่ปิติช่วยคิดบอกว่าจริงๆโอ๊บควรจะต้องค่อยๆดูนะว่ามันควรจะต้องมี process ในการที่จะ analyze นิดนึงตรงนี้นิดนึงว่าเราควรจะตั้งแต่ access ก่อน analyze prevent แล้วก็ provide solution ให้กับลูกค้าตรงเนี้ยค่อยๆเฟรมแบบนี้แล้วลองดูซิว่าจะทำอย่างไรได้บ้างลองไปคิดดูก่อนว่าเอา access ดูว่าimpact อะไรต่างๆเนี่ยจากไม่ว่าจะเป็น global ภาพ regional หรือภาพประเทศไทยเองเนี่ยตรงนี้มันมี impact อะไรบ้าง
ประกอบกับมา analyze กับใน portfolio เราซิว่าจริงๆแล้วใน portfolio เราเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยเขาต้องการอะไรหน้าตาเป็นแบบไหน impact ที่เกิดขึ้นบางอย่างอย่างเช่น CBAM เนี่ยสตีลเราอาจจะไม่มีใน portfolio อาจจะไม่เป็นผลกระทบก็ได้อันนี้ค่อยๆลองคิดดูก่อนในภาพ strategy ใหญ่ของเราค่อยๆ access analyze ออกมาแล้วดูซิว่า industry แบบไหนเนี่ยหน้าตาแบบไหนเนี่ยที่จะมีผลกระทบต่อ portfolio เราเพราะว่าในภาพของเขาเรียกว่า impact ต่างๆเนี่ยหน้าตาของแต่ละแบงก์อาจจะไม่เหมือนกัน portfolio ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันตรงนั้นพี่ปิ๊ดก็เลยบอกว่ากลับมาคิดตรงนี้ก่อนดูของเราไม่จำเป็นต้องไปดูภาพ global ใหญ่ก็ได้ดูภาพของเราให้ชัดแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราเห็นภาพชัดเนี่ยในส่วนที่เราจะออกไปเป็นคำว่า prevent เนี่ยก็คือว่าจะไปช่วยลูกค้าเปลี่ยนผ่านตรงนั้นยังไงบ้างก็ลองดูว่าถ้าลูกค้าในช่วงแรกๆอย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกเป็นตระหนักรู้เนาะแต่ตอนนี้อาจจะเป็นลงมือทำตระหนักรู้เนี่ยอาจจะเป็นกับeducate เขาหา session หา forum ในการที่จะบอกเขาว่าเฮ้ยอะไรมีผลกระทบกับเขาบ้างเขาต้องเปลี่ยนอะไรบ้างต้องเปลี่ยนผ่านอะไรบ้างหรือในอนาคต2 ปี3 ปี 5 ปีเขาจะเจออะไรบ้างในอนาคตลูกค้าบางรายเนี่ยในบางกลุ่มเนี่ยอาจจะบอกว่ารู้นะจะกระทบแต่ยังไม่กระทบตอนนี้ต้องเริ่มจากอะไรอาจจะต้องเริ่มจากลองดูคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของตัวเองไหมดูกินเฮาส์แก๊สของตัวเองไหมว่าตัวเองปล่อยออกไปมากเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นแบบพาร์ทหนึ่งที่เราก็ไปพาร์ทเนอร์ชิพกับตัวตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นเซ็ตคาร์บอนเนี้ยครับตรงนี้ก็อาจจะช่วยลูกค้าลองคำนวณคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของตัวเอง CFO ของตัวเองเบื้องต้นก่อนว่าตัวเองปล่อยกินเฮาส์แก๊สเยอะมากน้อยแค่ไหนอยู่กับตรงไหนอยู่กับกิจกรรมอะไรของธุรกิจของเขาอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นเซสชั่นแรกๆเลยเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มสร้างความตระหนักรู้แต่ณวันนี้พอเขาถามหนึ่งลงมือทำเนี่ยเขาก็อยากจะดูว่าแล้วถ้าเขาจะต้องลดพลังงานจริงๆมีพาร์ทเนอร์ให้เขาไหมพาร์ทเนอร์เป็นหน้าตาเป็นแบบไหนกลุ่มธุรกิจเขาเป็นแบบนี้มีพาร์ทเนอร์อะไรบ้างอันนี้คือเป็นสิ่งที่แบงก์ตัว RM เองเนี่ยก็จะต้องทำแบบ product solution ตรงนี้ออกมาควบคู่ไปแล้วก็ไปมอบให้กับลูกค้าตรงนี้ก็จะออกมาเป็นไม่ว่าจะเป็น product ของ green loan blue loan ตรงนี้ออกมาเป็นเรื่องของsustainability link loan หรือ transition loan ตรงนี้ที่แบงก์ก็พยายามจะตอบโจทย์แล้วก็คิดให้กับลูกค้าในแต่ละกลุ่มเดี๋ยวอันนี้เป็นเซสชั่นต่อไปครับอย่าเพิ่งนะครับ เดี๋ยวเห็นหมดว่าเรา analyze ยังไงแต่เดี๋ยวมีให้ดูว่าเรา analyze ยังไงตรงนั้นก็จริงไม่ได้เป็น public ด้วยในสไลด์ไปเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวเอามาแชร์ที่นี่ให้ฟังว่าจริงๆตัวแบงก์ analyze ตรงนี้ออกมาอีกทียังไงบ้างเพราะว่าอันนี้เป็นภาพเฟรมใหญ่ๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการ analyze in depth ลงไปตรงนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นผมว่าน่าจะเป็นบทบาทหน้าที่เบื้องต้นของแบงก์พาณิชย์ในภาพรวมแล้วกันแล้วก็ตัว TTB เองก็เดินตามเฟรมประมาณนี้ครับครับเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมาขยายดูนะครับว่าอินไซต์ที่ได้มาเป็นยังไงนะครับงั้นขออนุญาตขยับไปที่คุณสมิธนะครับคุณสมิธนะครับทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็โจทย์ตอนนี้เนี่ยทำงานเกี่ยวกับที่ดินชุมชนชาวบ้านนะครับแล้วก็ดำเนินการหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับคราวนี้เนี่ยตอนนี้ในวงการมีคำใหม่ๆเต็มไปหมดเลย nature based solution nature based mitigation ใช่ไหมครับแล้วก็ positive nature หรืออะไรอย่างเงี้ยคราวนี้โจทย์2วงเนี่ยมันมีความยากในเชิงพื้นที่ใช่ไหมครับอยากรู้ว่าตอนนี้แม่ฟ้าหลวงเนี่ยมีโจทย์ทำเรื่องอะไรอยู่นะครับแล้วก็โจทย์ในตอนนี้ขยับไปถึงไหนแล้วนะครับเชิญเลยครับก็ต้องขอบคุณทางCFNT มากๆนะครับแล้วก็จะพยายามรับโจทย์จากพิธีกรว่าพยายามเล่าให้สนุกแล้วกันเพราะว่าเรื่องของแม่ฟ้าหลวงอาจจะไกลตัวของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนในห้องนี้หนึ่งนะครับของเราก็จะโฟกัสเรื่องของเนเจอร์นะแต่ว่ามูลนิธิแม่ฟ้าหลวงครับจริงๆเราเป็น NGO 1 NGO ที่ทำการพัฒนาเชิงองค์รวมตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาคนเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดเรื่องของการฟื้นฟูป่านะครับก็วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องของ climate เป็นหลักคือเรื่องป่านะครับทีนี้อยากให้เห็นภาพสไลด์นิดนึงฮะว่าแล้วป่าเนี่ยหรือว่าเนเจอร์มันเกี่ยวข้องไงกับเราบ้างนะครับตัวหลักที่เราใช้เนี่ยเราใช้ climate finance ในเรื่องของ carbon credit เป็นตัวหลักครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแต่อีกส่วนหนึ่งของสังคมก็คือคนที่เป็นชุมชนชาวบ้านที่อยู่ฟรอนต์ไลน์ที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับก็ต้องบอกว่า carbon credit เนี่ยหรือว่าตัว climate finance ตัวนี้มันเป็นเครื่องมือตัวแรกละกันของป่านะครับแต่ความเป็นจริงที่อยากให้ทุกคนเห็นเนี่ยคือป่าเนี่ยเขามีฟังก์ชันอีกหลายแบบของเขาอยู่แล้วนะครับคือเขาไม่ทำหน้าที่แค่ดูดซับคาร์บอนเขามีหน้าที่สร้างน้ำสร้างอากาศให้พวกเราทุกคนซึ่งต้องบอกว่า World Economic Forum ก็มีงานวิจัยออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับว่า GDP ของโลกเนี่ย 55% ยังไงก็ต้องพึ่ง Nature Capital นะครับเราต้อง
ตระหนักตรงนี้ก่อนนะครับว่าเรากำลังใช้ทุกธุรกิจเนี่ยเราใช้ทรัพยากรโลกเข้ามาขับเคลื่อนนะครับหน้าที่ของแม่ฟ้าหลวงเนี่ยต้องการ point out ให้เห็นว่าคาร์บอนเครดิตเป็นเครื่องมือแรกแต่ความเป็นจริงเนี่ยเราต้องดูเรื่องความหลายชีวภาพดูฟังก์ชันอื่นของป่าด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นฟูธรรมชาติในประเทศไทยอะครับโดยเฉพาะเมื่อเช้าที่ทางเซเว่นทีพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูไปผิดทางหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเราต้องไม่ปลูกป่าเชิงเดี่ยวที่เน้นแต่คาร์บอนนะซึ่งแม่ฟ้าหลวงเคยทำพลาดมาก่อนเมื่อสัก30 ปีที่แล้วเราฟื้นฟูป่าเพราะเราต้องการป่าเร็วเราก็ปลูกสนเยอะๆแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ native species เราก็มาเรียนรู้20 ปีให้หลังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟื้นฟูป่าธรรมชาติภาพใหญ่ที่คนอยากเห็นคือตัวล่างครับคือในประเทศไทยเนี่ยเรามีพรบป่าชุมชนอยู่นะครับมีพื้นที่ประมาณ7 ล้านไร่ทั่วประเทศป่าชุมชนเนี่ยมันเป็นป่าที่กฎหมายให้ชุมชนหรือชาวบ้านเข้ามาดูแลมีชาวบ้านประมาณ 4.5 ล้านคนเข้ามาร่วมดูแลนะครับแม่ฟ้าหลวงก็คือเป็นคนเชื่อมแก็บตรงนี้แหละครับว่าดึงตัวคาร์บอนเครดิตซึ่งเข้าใจยากไปสู่ชุมชนให้ชุมชนได้รายได้จากการดูแลป่าครับนี่คือเป้าใหญ่ที่แม่ฟ้าหลวงขยับไปแล้วก็ต้องสร้างความเป็นธรรมให้กับชุมชนที่ได้รับส่วนแบ่งของรายได้คาร์บอนเครดิตที่ยุติธรรมนะครับทีนี้ในภาพใหญ่เนี่ยผมขออีกหน้าหนึ่งครับในการดำเนินงานของแม่ฟ้าหลวงเพื่อตอบพิธีกรนะครับปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นลักษณะแบบ CSR นะครับไม่ได้ระดมทุนมาแล้วก็ทำเป็น CSR แล้วจบไปเรา implement ระบบทุนนิยมเต็มรูปแบบนะครับเพียงแต่ว่าเราสร้างความเป็นธรรมทาง value chain เพราะเนี่ยตอนนี้แม่ฟ้าหลวงเราขยับไปทำพื้นที่ป่าเนี่ยประมาณ12 จังหวัดนะครับทุก ecosystem ของประเทศไทยตั้งแต่ป่าบกนะครับจนถึงป่าตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลาง watershed area จนถึงป่าภาคใต้ที่เป็นชายเลนนะครับโดยที่เราขยายพื้นที่ทำคาร์บอนเครดิตร่วมกับชุมชนไปแล้วเนี่ยประมาณ 280,000 ไร่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนทำงานร่วมเนี่ยประมาณสัก 150,000 คนแล้วนะครับตัวนี้เราสามารถดึงเงินจากภาคเอกชนต้องบอกว่าเราได้รับอิทธิพลที่ดีมากๆของประเทศไทยคือเรื่องของ One Report ครับที่กรตกับตลาดหลักทรัพย์บังคับให้บริษัทเอกชนทุกคนต้องดีแคลร์เรื่องของคาร์บอนอิมิชันเรื่องความยั่งยืนนะครับก็ต้องบอกว่ามันพูดง่ายขึ้น20 ปีแล้วเนี่ยพอแม่ฟ้าหลวงมาชวนคุยเรื่องความยั่งยืนเนี่ยทุกคนจะมองเป็น CSR นะ World Bank หรือแบงก์ชาติเนี่ยก็กำกับ policy หลายๆอย่างออกมามันทำให้ไม่ได้เป็น CSR ต่อไปแต่ว่าเราต้องใช้กลไกที่เขาต้องทำใน Zero Pathway นะครับโดยเฉพาะแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเราโฟกัสที่ 10-15% สุดท้ายที่ต้องเป็น removable หรือดูดกลับจริงๆนะครับที่ระบบ emission trading scheme จะออกมาเนี่ยนะครับแล้วเราก็ดึงเงินลงทุนเนี่ยลงไปที่ชุมชนเนี่ย260 ล้านบาทในช่วง5 ปีที่ผ่านมาซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ชุมชนนะฮะแล้วก็เราใช้กระบวนการตัดสินใจโดยที่ชาวบ้านเขาจะต้องโหวตกันเอง 70% ว่าเขาจะใช้เงินเนี้ยทำอะไรนะครับซึ่งเราก็ได้มีการระบบออดิตต่างๆซึ่งเราก็ได้PwC เข้ามาช่วยวางระบบในการตรวจสอบการใช้เงินนะครับนี่ก็เป็นภาพที่เราดำเนินการเอา Climate Finance เข้าสู่ชุมชนครับจริงๆเดี๋ยวรอบต่อไปจะถามลงไปในรายละเอียดนะครับทั้งในมุมของแม่ฟ้าหลวงเองแล้วก็ในภาพรวมเองเนี่ยป่าที่ดินชุมชนเนี่ยของประเทศไทยยังต้องการเม็ดเงินอีกมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับเพราะว่าในมุมนึงเนี่ยของแม่ฟ้าหลวงเองก็อาจจะมีโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนได้ไม่ยากเท่ากับหน่วยงานอื่นๆนะครับเดี๋ยวรอบ2กลับมาถามอันนี้ต่อนะครับแต่ระหว่างนี้จริงๆที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ในห้องนะครับฟังแล้วเกิดคำถามหรืออะไรอยากจะชวนแลกเปลี่ยนนะครับบนโต๊ะมี QR code นะครับตรงกลางนะครับเอามือถือสแกนแล้วก็ตั้งคำถามผ่าน QR code นั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยอ่านคำถามให้แล้วก็ชวนทุกท่านมาช่วยกันตอบนะครับกลับมาที่รอบ2นิดนึงนะครับรอบ2เนี่ยมันเป็นโจทย์เรื่องอย่างที่พี่นัทใช้คำเนอะทำถึงนะครับแล้วก็ของทาง World Bank เองเนี่ยจริงๆเนี่ย World Bank เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งออกรายงานชื่อว่าCountry Climate and Development Report นะครับในเวอร์ชันของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็คิดว่ามีอินไซต์ดีๆเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าสถานะเป็นยังไงด้วยบอก recommendation ด้วยใช่ไหมครับอยากให้ดร.ปอมเล่าให้ฟังหน่อยครับตัวรายงานนี้มันบอกอะไรเราครับแล้วก็เราควรจะทำอะไรต่อครับค่ะขอบคุณค่ะขอสไลด์ถัดไปนะคะคืออย่างที่เมื่อตอนต้นได้พูดใช่ไหมคะด้วยความที่World Bank เป็นองค์การที่ทำงานทางด้านการพัฒนานะคะเราก็จะมองประเด็นในเรื่อง climate change ใน context ของการพัฒนาด้วยนะคะโดยโจทย์ที่เราดูก็คือเราตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศมีเป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างไรแล้วถ้าประเทศไม่รับมือกับเรื่องclimate change เนี่ยมันจะทำให้เราไปถึงเป้านั้นได้หรือเปล่านะคะโดยรายงานฉบับนี้ที่ World Bank ออกมาปีที่แล้วเนี่ยก็มี finding ต่างๆที่น่าสนใจในมุมเหล่านี้นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเล็กน้อยประการแรกอะค่ะ
ทุกท่านก็ทราบว่าจริงๆประเทศไทยตั้งเป้าที่จะเป็นประเทศที่มีรายได้ระดับสูงใช่ไหมคะภายในปี 2037 เนาะซึ่งถ้าเราจะไปถึงตรงนั้นในเชิง GDP เนี่ยเศรษฐกิจจริงๆจะต้องโตประมาณปีละ 5% นะคะแล้วคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วในสถานการณ์แบบนี้แล้วมันมีความท้าทายของ climate change เข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่รับมือกับ climate change เนี่ยเราอาจจะไม่ไปถึงจุดหมายของอัตราเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเหล่านั้นแล้วก็จริงๆอาจจะการไม่รับมือกับclimate change อย่างเพียงพอเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลกระทบทาง GDP ลดลงได้ถึง 7-14% นะคะภายในปี 2050 ซึ่งขึ้นอยู่กับซีนาริโอว่าเราลงทุนในด้านที่เกี่ยวกับ climate change เท่าไหร่ทั้งทาง mitigation และ adaptation คราวนี้เนี่ยรายงานฉบับนี้ก็เลยประเมินว่าโอเคถ้าประเทศไทยจะลงทุนใช่ไหมคะเพื่อการลดก๊าซเรือนกระจกและตั้งรับปรับตัวกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปเนี่ยจริงๆเราจะต้องใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่นะคะสไลด์นี้ก็โชว์ให้เห็นการประเมินการคร่าวๆว่ารายงาน CCDR เนี่ยประเมินการว่าประเทศไทยเนี่ยค่ะจะต้องมีการลงทุนเพิ่มนะคะในส่วนที่เกี่ยวกับ climate change เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 220,000 ล้านนะคะ US ดอลลาร์ในอีก 25 ปีข้างหน้านะคะหรือคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณสัก 2.4% ของ GDP สะสมนะคะโดยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาประเมินว่าประมาณสักจาก 220,000 เนี่ยนะคะประมาณสัก96,000 ล้านเนี่ยอยู่ในภาค mitigation นะคะและอีกประมาณสัก1,500,000 ล้านนะคะอยู่ใน adaptation เป็นที่น่าสนใจว่ารายงานฉบับนี้ประเมิน adaptation need ไว้สูงกว่าmitigation ด้วยนะคะแล้วในส่วนที่3เนี่ยประเมินว่าสักประมาณ20,000 ล้านนะคะ US ดอลลาร์เนี่ยจะอยู่ในการลงทุนที่เรียกว่าได้ทั้ง2 อย่างที่ได้ทั้ง mitigation และ adaptation co-benefit นะคะซึ่งคิดง่ายๆแข่งภาคส่วนเช่นnature based solution หลายๆอันเนี่ยถ้าทำแล้วเราได้ประโยชน์ทั้งในการลดก๊าซเช่นการปลูกป่าชายเลนแต่เราได้ประโยชน์ในเรื่องการช่วยตั้งรับปรับตัวกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปรับพายุรับในเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นinvestment ที่ได้ co-benefit ทั้ง2 ด้านนะคะคราวนี้ถ้าดูในชาร์ตเนี่ยจะเห็นว่าfinding ที่เขาถ้ามองในแง่ของ priority ของ investment ที่เป็น mitigation ใช่ไหมคะตามชาร์ตเนี่ยก็จะเห็นว่ามีอยู่ในหลายเซกเตอร์ที่เกี่ยวกับเรื่องการขนส่งนะคะภาคพลังงานนะคะแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าอย่างถ้าดูในส่วนที่เป็นประเมินการลงทุน EV charging infrastructure อย่างเงี้ยก็ยังมีความต้องการสูงมากซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าสอดคล้องกับ finding ของทาง CFNT ว่า investment ใน term mitigation มันควรจะไปสู่สิ่งที่เป็น enabling environment มากขึ้นนะคะก็อันนี้เป็นภาพรวมที่โชว์ให้ดูว่าถ้าเราจะ prioritize sector ใช่ไหมคะอันนี้เป็นหนึ่งใน findings ที่จะช่วยดูว่าเงินลงทุนทาง mitigation และ adaptation เนี่ยควรไปsector ไหนที่จำเป็นสำหรับประเทศไทยนะคะสไลด์ต่อไปค่ะแต่คราวนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่าการลงทุนมันเป็นคอสหรือเปล่านะคะงานของ World Bank ก็อยากเสนอให้ดูว่าจริงๆเราไม่น่าจะมอง climate investment เป็นคอสอย่างเดียวเราน่าจะมองในเชิงการสร้างโอกาสใหม่ๆและการสร้าง competitiveness ของเศรษฐกิจเราด้วยนะคะถ้าดูตามชาร์ตเนี่ยค่ะเราก็จะพบว่าจริงๆการลงทุนที่เกี่ยวกับ mitigation เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในหลายๆอุตสาหกรรมและหลายๆเซกเตอร์ที่จริงๆถือเป็น green export ของประเทศไทยแล้วก็เป็นเซกเตอร์ที่ไทยมีความสามารถในการแข่งขันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะตัวdata เนี่ยโชว์ให้เห็นว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ย export ของเราประมาณสัก 10% นะคะอยู่ในภาคที่เป็น green export อยู่แล้วนะคะแล้วก็สามารถพัฒนาไปได้โดยมีสินค้าและภาคที่เราถือว่า competitive เช่น EV นะคะแล้วก็ energy efficient cooling ต่างๆนะคะแล้วก็เรายังสามารถเพิ่มความซับซ้อนของ Product ที่อยู่ในภาคกรีนไปได้อีกมากนะคะโจทย์ที่สำคัญก็คือว่าจะนำเงินลงทุนจากไหนมา scale up นะคะการลงทุนที่เป็นในภาคเซกเตอร์เหล่านี้ซึ่งควรจะคิดทั้งเงินที่มาจากภาค Public นะคะแล้วก็ภาคเอกชนด้วยค่ะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่า World Bank เนี่ยทำเหมือนเป็นคู่มือเชิงยุทธศาสตร์นะครับว่าจริงๆเนี่ยเงินควรจะไปลงอันไหนจริงๆมีอันนึงเมื่อกี้แอบเห็นสไลด์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นโซเชียลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
อันสีฟ้าเนี่ยยาวสุดเลยเนี่ยอยากให้อธิบายนิดนึงไหมฮะ social protection ใช่อันนี้เป็นการมองในอันนี้เป็น adaptation finance ครับ นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเราเจอกับภัยพิบัติต่างๆที่มาจากclimate เยอะทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งและตัวที่จริงๆละเลยไม่ได้เลยคือภัยคลื่นความร้อน ซึ่งเวลาเกิดแล้วเนี่ยมีผลกระทบเชิงสังคมสูงมากนะคะต่อแรงงานกลางแจ้งต่ออาจจะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่มีบ้านหรือมีอะไรชุมชนที่เขาไม่มีระบบการรับความร้อนได้เพียงพอเพราะฉะนั้นมันทำให้เขาvulnerable อาจจะเกิดปัญหาในเชิงสุขภาพหรืออะไรตามมามากมายซึ่งถ้าเรามองในแง่ว่าเราต้องตั้งรับผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบางด้วยเนี่ยค่ะจริงๆรัฐบาลจึงจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเงินในการที่เป็น public ที่ไปสู่ในส่วนที่เป็น social protection มากขึ้นเพื่อตั้งรับปรับตัวเพื่อช่วยกลุ่มเปราะบางตั้งรับปรับตัวต่อ climate change ตั้งใจจะแย่ชี้อันนี้เพื่อที่จะบอกว่าตอนบ่ายอย่าไปไหนนะครับมันจะเป็นตอบคำถามข้อนี้แล้วก็ลงรายละเอียดมากกว่านี้นะครับขอบคุณนะครับดร.ปอมครับ เราแอบข้ามไป adaptation ใช่ finance แอบขายนิดนึงนะครับ แอบขาย ครับมาที่คุณชนานันท์บ้างนะครับคราวนี้เนี่ยโจทย์ของแบงก์ชาติเองเนี่ยเมื่อสักครู่นี้วงรอบแรกเนี่ยคุณชนานันท์บอกว่าโจทย์ยากเนี่ย next step ต่อไปเนี่ยคือเรื่องไอ้ตัว implementation ของไอ้ตัว Thailand taxonomy เนี่ยมันเป็นยังไงอยากเล่าให้ฟังนิดนึงความยากมันคืออะไรนะครับในมุมของคนทั่วไปนี่ก็จริงๆมันก็การ label สีใช่ไหมครับแล้วก็การทำอยากให้เล่าให้ฟังเองดีกว่านะครับ ค่ะก็ค่ะจะได้แชร์ความทุกข์ไม่ใช่แชร์ความท้าทาย แชร์ความสนุกด้วยกันนะครับ ความสนุกค่ะใช่ต้องมองแง่บวกแล้วคือก็ต้องยอมรับค่ะว่าก่อนหน้านี้เรื่อง climate finance คำถามหลักๆมันอาจจะอยู่ตรงที่ว่าเงินมันจะพอหรือยังเรายังมีแก็บอยู่เยอะจริงๆวันนี้มีมาเยอะแล้วแต่ก็ยังเห็นว่าจากรีพอร์ตของ World Bank เนอะว่าแก็บก็ยังกว้างอยู่ดีเนาะแต่ตอนนี้มันมีคำถามเพิ่มว่าแล้วเงินที่มามันไปถูกที่ถูกจุดหรือเปล่านะคะซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราทางฝั่งแบงก์ชาติก็คิดเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงที่มีการวาง building blocks ช่วงแรกละซึ่งเมื่อสักครู่เล่าถึง building blocks บอกว่ามี5อันใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องแนวนโยบายอันนึงมีเรื่อง taxonomy อันนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวสำคัญเลยที่เราคิดว่ามันจะใช้ในการนำไปวัดประสิทธิผลของเงินทุนได้หลักๆมันต้องมี2อย่างอันที่1ก็คือว่ามันต้องมี common definition ซึ่งก็คือตัว taxonomy นั่นแหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ data แล้วก็ disclosure ที่ดีนะคะคือเหมือนกับว่าถ้าเรามี taxonomy เป็นไม้บรรทัดเนาะแต่เราไม่รู้จะเอาไปวัดกับอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีอะไรให้เอามาวัดมันก็คงไม่สมบูรณ์ก็คือนำไปสู่การวัดผลไม่ได้นะคะก็เลยเป็นที่มาว่าในมุมของ taxonomy ที่เราได้มีการพัฒนามาแล้วก็เสร็จสิ้น6เซกเตอร์จบแล้วนะคะบางท่านจะมีคำถามว่าจะทำเพิ่มอีกไหมก็ไม่แล้วนะคะเพราะว่ามัน cover 95% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศแล้ว implementation เป็นเรื่องที่คิดมาอย่างยาวนานต่อเนื่องนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาต้องเรียนตามตรงว่าก็มีการแบบคุยโฟกัสกรุ๊ปกับฝั่งธนาคารนะคะมาเป็นระยะเลยว่าเราจะ implement เรื่องนี้ได้อย่างไรในมุมมองไหนอะไรที่จะไม่สร้างภาระซะจนเกินไปเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบก็สถานการณ์ช่วงนี้ก็สารพัดเรื่องนะคะแล้วก็กระแสเรื่อง climate ของเราบางทีก็มีสะดุดบ้างอะไรบ้างนะแต่เราไม่เคยทิ้งในเรื่องนี้ว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้ความยากอยู่ตรงไหนก็คืออาจจะมีในมุมตั้งแต่ว่าอย่างสมมติว่าข้อมูลพื้นฐานของฝั่งธนาคารที่ผ่านมาการเก็บข้อมูลสินเชื่อก็จะเก็บที่ระดับ entity คือเก็บที่ระดับลูกหนี้นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คงไม่ได้มีใครที่จะมีวัตถุประสงค์เชิงสิ่งแวดล้อมอยู่ในฐานข้อมูลกันมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเดี๋ยวขอโทษพอ entity เนี่ยในขณะที่ตัว taxonomyวิธีการวัดเนี่ยดูที่ระดับกิจกรรมเพราะฉะนั้นจะเห็นแล้วมันก็จะมี difference ตรงนี้แล้วว่าตรงนี้จะปิดแก็บยังไงอีกมุมนึงก็คือการที่จะตัดสินได้ว่ามันเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องใช้ข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งถามว่าแบงก์มีมาตั้งแต่ต้นไหมก็ไม่มีใช่ไหมคะต้องเอาจากใครเอาจากลูกค้าใช่ไหมคะซึ่งเราก็เห็นความสนุกตรงนี้แหละว่ามันคือลูกค้าอีกจำนวนมากเลยที่จะต้องฟีดข้อมูลนี้ให้กับแบงก์เนาะแล้วลูกค้าจะพร้อมไหมจะรู้ไหมว่าจะต้องทำยังไงนะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็เลยเรามี taxonomy แล้วเรารู้ว่าเรื่อง data ต่างๆมันยังมีแก็บเนาะแล้วก็มีการ
facilitate ให้ฝั่งธนาคารได้พบปะพูดคุยหรือมี connect กับทางคนที่ทำพวก GSG Data Platform นะคะอย่างตัวอย่างที่เมื่อกี้คุณกมลพันธ์เล่าไปแล้วอย่างเซตคาร์บอนเป็นต้นอย่างเงี้ยว่าเพราะว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้ลูกค้ามาให้ข้อมูลใช่ไหมคะแล้วก็ได้ข้อมูลเป็นว่าปล่อย GSG เท่าไหร่ซึ่งถ้า connect กับระบบงานของแบงก์ก็จะสามารถเอาไปใช้ต่อได้ซึ่งก็จะนำไปสู่จุดที่เราอยากเห็นก็คือสามารถเอาไปทาสีพอร์ตโฟลิโอได้ซึ่งก็จะทำให้เราเห็นได้ชัดขึ้นว่าเงินที่กำลังไหลไปนั้นมันไหลไปในสิ่งที่ควรจะไปและสอดคล้องกับแผนของประเทศตามที่เราวางไว้ใน taxonomy หรือเปล่าค่ะครับถามเพิ่มนิดนึงเมื่อสักครู่นี้ตอนที่พี่นัทฉายแชงกี้ชาร์ตนะครับที่เราบอกว่าน่าสนุกมากแต่มันมีอันนึงเนี่ยถึง1 ใน 4เลยเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเงินไปตรงไหนเป็นอันดีทมายใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยในมุมนึงเนี่ยทางคุณชนานันท์อยากจะแนะนำอะไรไหมครับว่าไอ้อันดีทมายเนี่ยมันจะจัดการกับมันยังไงหรือจะชักจูงให้ผู้คนต้องทำยังไงกับมันดีครับคือจริงๆในประเด็นตรงนั้นนะคะก็เห็นว่ามันเป็นแก็บจริงๆอะเนาะซึ่งเข้าใจว่าจริงๆแต่ละธนาคารมีข้อมูลอยู่นะคะเท่าที่คุยกับแอบคุยกับน้องนัทเหมือนกันว่าโอเคถ้าทำในลักษณะเป็นเซอร์เวย์ก็น่าจะสามารถพอปิดแก็บได้หรือว่าในอนาคตคือเข้าใจว่าก็อย่างที่น้องนัทบอกอะว่าก็บางธนาคารก็เริ่มมีพัฒนาการที่จะแบ่งเซกเตอร์บ้างแล้วก็คิดว่าแก็บตรงนี้ก็วันนี้เห็นแล้วว่ามันเป็นแก็บก็จะนำไปสู่แนวทางที่จะช่วยกันปิดเนี่ยแหละค่ะปีหน้ามันจะดีขึ้นนะครับโอเคครับโอเคปีหน้าจะสนุกขึ้นนะครับระหว่างปีนี้ก็อยากให้สนุกกันต่อไปคือลงรายละเอียดแล้วก็ใส่ข้อมูลมาเยอะๆเพื่อให้ทีมงานเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับมาที่ทาง TTB บ้างนะครับเมื่อกี้แอบสปอยสไลด์แล้วนะครับว่าต่อไปเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรนะครับเชิญคุณกมลพันธ์เลยครับผมว่าพอมานั่งดูแล้วเนี่ยเงินตอนนี้เงินกำลังจะไหลแล้วเงินจะไหลไปถูกที่หรือเปล่าเนี่ยครับตรงเนี้ยตัวแบงก์เองก็เลยปกติถ้าเรา tracking เองจริงๆในเรื่องของเงินไปอยู่ไหนที่ไหนก็จะ tracking ตรงที่ว่าตัวเลขของ green loan เท่าไหร่ตัวเลขของblue loan เท่าไหร่บอนด์เท่าไหร่ออกกี่ครั้งออกจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าจริงๆถ้าถามนะวันนี้ถ้าจะในเรื่องของ climate finance เนาะหรือว่าเรื่องของ transition เนี่ยคำถามมันอาจจะต้องเปลี่ยนมาดูที่ว่าเงินที่เราไปเนี่ยมันช่วยลดgreenhouse gasจริงหรือเปล่าอันนี้ผมว่าอาจจะต้องชิปคำถามมาที่อยู่ตรงนี้แหละว่าเพราะว่ามันจะเห็นความ effective จริงๆว่าเงินที่ไหลไปมันไปถูกที่ไหมก็คือมันไหลไปแล้วมันไป effective ว่าไอ้ตัว greenhouse gas เนี่ยมันลดได้จริงหรือเปล่าตรงนั้นทีเนี้ยพอเป็นโจทย์แบบนี้ครับตัวผมเองก็เลยแบบจากเฟรมเมื่อกี้ครับ4สเต็ปเนี่ยก็เลยลองสเต็ปแบ็กกลับมาแล้วก็มานั่งคุยกันข้างในเองอีกทีว่าตอนที่เราวิเคราะห์เนี่ยเราวิเคราะห์ถูกหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก็คือมันอาจจะต้องมานั่งดูที่พอร์ตโฟลิโอเราจริงๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าพอร์ตโฟลิโอเราหน้าตาเป็นแบบไหนจริงๆตรงนั้นแล้วแองเกิลของ climate impact เนี่ยมันคงไม่ได้ดูที่ภาพมาตรการอะไรต่างๆแล้วล่ะมันอาจจะต้องเอาในเรื่องของ finance emission เข้ามาเอามาคิดด้วยตรงนั้นเป็นหลักเลยแหละผมว่าจริงๆหลายๆแบงก์ก็คือคิดอยู่แล้วล่ะตรงนั้นหรืออีเวนต์แบบเมื่อเช้าที่บอกว่าอาจต้องคิดเรื่องของ abatement cost เพิ่มเติมตรงนี้อาจจะเป็นอีกแฟกเตอร์นึงที่ผมว่าภาพนี้อาจจะต้องเอาไปคิดกันใหม่เพิ่มเติมอีกทีนะครับทีนี้พอกลับมาที่ตัวแบงก์เองครับผมก็เลยมานั่งคุยกันในทีมว่าแบบถ้าอย่างนั้นน่ะตัวแฟกเตอร์เองจริงๆของ climate impact เนี่ยมันควรจะต้องมา against กับตัว TTB portfolio strategy เราด้วยว่าตัว strategy ของเราเนี่ยมันเดินแบบไหนตรงนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราก็ลองมาวิเคราะห์ว่าตัวแกน Y เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ climate impact ที่มาดูหลายๆ angle เนาะแล้วก็ตัวแกน X เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของBank TTB strategy เองว่าตัว industry เองที่เราอยากจะไปตรงไหนบ้างเมื่อกี้แอบถ่ายรูปมาขอร้องอย่าเปิดเผยนะครับ อันนี้เอามาแชร์ให้ฟังเฉยๆว่าเราคิดอย่างนี้ยังไงบ้างยังไงคือเป็นเพื่อนในกลุ่มแบงก์กันเองอยู่แล้วล่ะเพราะว่าภาพนี้ผมไม่ได้ public ออกไปนะครับแต่ว่าเอามาให้เห็นว่าเราคิดตรงนี้จริงๆว่าเฮ้ยเซกเตอร์บางเซกเตอร์ที่ไม่ว่าจะเป็นของ taxonomy เองหรือเซกเตอร์ของ CBAM อะไรต่างๆเองที่มันมี impact จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กระทบกับ portfolio เราแล้ว strategy ของ portfolio เรามันไปอีกแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วว่า industry ที่เราควรจะต้องโฟกัสมันอาจจะอีกแบบหนึ่ง product หน้าตามันควรจะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยเราเลยเอาภาพนี้มาให้เห็นว่าเรากลับมาวิเคราะห์ใหม่พร้อมกับผมว่าหลายๆแบงก์ก็นั่งคิด finance emission total portfolio ละตัว TTB เองอาจจะเดินช้าหน่อยแต่ว่าเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราคิดแค่บางเซกเตอร์ไม่ได้แล้วล่ะเราควรอาจจะต้อง
เห็นภาพ total portfolio จริงๆว่า finance emission อ่ะมันเทไปที่อุตสาหกรรมไหน asset class แบบไหนหรือไปอยู่ที่ business loan ที่ industry อะไรบ้างเพราะว่าจริงๆพอมากลับมานั่งคิดดูจริงๆแล้วว่า transportation กับแบงก์เราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงในเรื่องของ finance emission แต่แน่นอน automotive อาจจะขึ้นเพราะเรา lending ในพอร์ตที่เป็นรถเยอะตรงนั้นแต่ว่าเป็นเรือเป็นอะไรต่างๆหรือเป็นที่เป็น infra เราอาจจะไม่มีทีเนี้ยผมเลยต้องมานั่งคิดกันใหม่ว่า transition plan เนี่ยมันอาจจะต้องมองอีกแบบหนึ่งมองอีกมุมหนึ่งอันนี้ก็จะเลยเป็นภาพหนึ่งที่ว่าอยากให้เห็นว่าเราวิเคราะห์ในเรื่องของทั้งหลายๆ angle ของ climate impact เองจริงๆแล้วก็ตัว portfolio เราเองจริงด้วยแล้วก็ค่อยไปในเรื่องของ product program ต่างๆว่า green loan หรือจะเป็นในเรื่องของ link loan ต่างๆหรือว่าการ finance EV หรือว่า solar roof อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไปเหมาะกับแต่ละอุตสาหกรรมตรงนั้นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าอย่างตัวอย่างlink loan เองจริงๆเนี่ยเราก็พยายามจะ develop ให้กับตัวอินดัสทรีที่เป็นโฮเทลหรือปีนี้ก็จะพยายามไปดูในเรื่องของ food and beverage หรือใน ecosystem ของ food and beverage ต่างๆเนี่ยว่าจะไปช่วยตรงนี้ในเรื่องของลูกค้ากลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้างก็ในแต่ละ product เนี่ยแต่ละ industry ก็จะ develop ให้ไม่เหมือนกันเพราะว่าความต้องการของเขาก็จะไม่เหมือนกัน partnership ที่เขาอยากได้ก็จะไม่เหมือนกันตรงนี้ก็เราก็จะค่อยๆทำทีละ industry ตรงนั้นค่อยๆไปเรื่อยๆเพราะคงไม่ได้แบบทำทีเดียวแบบ5-6 industry แต่ละปีเราก็เลยวางแผนตรงนั้นวันนั้นมีโอกาสได้คุยกับแบงก์ชาติด้วยว่าเราเปลี่ยนเป้า net zero เป็น50แล้ว power gen ที่เราเคยส่งไปอาจจะต้องขอ revise ให้มันเหมาะแล้วก็ industry อื่นที่จะทำ transition plan ก็คงจะต้องให้มันกระทบกับตัวภาพหน้าตาของ portfolio เราเองจริงๆว่าเราจะ transition กับอุตสาหกรรมแบบไหนตรงนั้นออกมาอันนี้ก็จะทำเป็นค่อยๆทำเป็น phasing ไปอาจจะไม่ได้หวือหวาทำแบบเห็นภาพใหญ่ภาพชัดทุกๆอินดัสทรีตรงนั้นแต่ว่าทำทีละซี่แล้วก็ให้ Product มันตอบโจทย์ลูกค้าตรงนั้นจริงๆตรงนั้นความยากของ TTB อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอร์ตเราไม่ได้ใหญ่ด้วยดังนั้นคือการ develop Product อันนึงเนี่ยมันอาจจะแบบตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเล็กๆจริงๆแต่ใช้ effort สูงเราเลยต้องคิดตรงเนี้ยค่อยๆเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าไปเทียบกับแบงก์ใหญ่ๆอ่ะเขาออก Product ทีนึงเขาใช้กับลูกค้าหลายๆกลุ่มได้อยู่แล้วหรือหลายๆรายได้อยู่แล้วตรงเนี้ยความยากของ TTB ก็คือพอร์ตเราน้อยพอร์ตเราเล็กลูกค้าอาจจะมีความ vary เยอะเป็นรายใหญ่บ้างหรือรายเล็กบ้างรายกลางบ้างอะไรเงี้ยเขาอาจจะยังมีความเข้าใจตรงเนี้ยน้อยอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง challenge หนึ่งที่ตัว TTB เองเจอในการออก Product ตรงนี้นะครับครับเมื่อกี้คุณพันธ์บอกว่าอย่าแชร์คือยกมือถือถ่ายกันใหญ่เลยนะครับได้แต่ว่า แล้วก็ซูมด้วย เอาไว้คุยกันในอินเทอร์นอลกันเองแล้วกันนะครับแซวนะครับแอบถามนิดนึงโครงการสีเขียวหรือกินบอลบูบอลอะไรที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเนื่องจาก RM ของทางแบงก์เองเนี่ยต้องคุยกับลูกค้าอยู่เยอะใช่ไหมครับแล้วก็มันมี learning curve กันอยู่ระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีที่โครงการบางโครงการที่มันไม่ได้ไปช่วยลดการเรือนกระจกจริงหรือไม่ได้ไปสร้างความเปลี่ยนแปลงจริงเนี่ยดีลกับมันยังไงครับ RM หรือ policy ของธนาคารคุยกันว่ายังไงบ้างครับในกรณีแบบนี้ครับคือถ้าแยกออกก่อนตัวบอลเนี่ยเราพยายามจะหาซอร์ทออฟฟันที่ถูกหน่อยเนาะให้กับเพื่อที่จะมาช่วยซับซิไดให้กับตัวลูกค้าเองอันนั้นคือเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่าตัวหลักๆคือตัวโลนที่เราปล่อยออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวกรีนโลนเองหรือตัวลิงก์โลนเองตรงเนี้ยเราก็พยายามจะให้ RM คุยกับลูกค้าแต่ต้องบอกกลับมาก่อนว่าหลักๆส่วนใหญ่มันมาจากนิดจากลูกค้าซะเป็นส่วนใหญ่ตรงนั้นหลักๆคือนิดของลูกค้าที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะมาหาเราก่อนตรงนั้นแล้วเราก็ค่อยดูว่าตัวธุรกิจของเขาตัวยูทออปโพซิทที่เขาจะไปใช้เนี่ยมันกรีนมากน้อยแค่ไหนเนาะตรงนั้นเรามีเฟรมเวิร์กที่เป็นกรีนเฟรมเวิร์กกรีนไฟแนนซิ่งเฟรมเวิร์กอยู่ละระดับหนึ่งตรงนั้นที่เราทำน่าจะดีลลบมาประมาณ 4-5 ปีแล้วล่ะตรงนั้นจริงๆคำถามนี้ก็คือจริงๆปีนี้เรารีไวซ์ตัวเนี้ยให้มันกระทบกับตัว taxonomy ด้วยเหมือนกันก็คือเอา eligible criteria ของทางด้านกรีนที่เป็นยูทออปโพซิทเนี่ยเข้ามาอยู่ในเฟเวอร์ของเราตรงนั้นเป็นให้มันใหญ่มากขึ้นทำให้ลูกค้าเขาเรียกว่ามีโอกาสในการที่จะเข้าถังของเรื่องของกรีนเนี่ยตรงนี้มากขึ้นตรงนั้นเราก็จะไปดูเกณฑ์อื่นๆด้วยแต่ว่าหลักๆปีนี้เราเอาเรื่องของ taxonomy เข้ามาทุกอุตสาหกรรมเลยครับตรงนี้ให้ถังมันใหญ่ขึ้นตรงนั้นแล้วถามว่าลูกค้ามันจะถูกไม่ถูกที่ถูกทางเนี่ยคือเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมีการเขาเรียกว่าขอ SPO อยู่แล้วในของตัว framework ตัวนี้ให้มัน endorse ว่าตัว green eligible criteria ตัวนี้มันถูกจริงๆว่ามันเป็นเรื่อง green จริงๆเพื่อไม่ให้เกิด green wash ตรงนั้นตรงนั้นอันนั้นจะเป็นเรื่องนึงแต่ว่าอีกเรื่องนึง
นึ่งก็คือว่าหลักๆถามว่ามันเงินไหลไปถูกที่เรื่องของลดกรีนเฮาส์แก๊สได้จริงๆหรือเปล่าตรงนั้นนะเราพยายามจะเอาเกณฑ์ของเฟรมเวิร์กที่เรามีนี่แหละไปจับกับลูกค้าจริงๆว่าสิ่งที่เขาไม่ว่าจะเป็นกรีนโลนจริงๆหรือ SLL ที่เป็นลิงก์โลนจริงๆเราพยายามจะคุยกับลูกค้าว่าตัว KPI ที่เขาจะต้องวัดจริงๆเราพยายามจะเกียร์ให้เขาไปในส่วนที่วัดได้จริงเห็นผลจริงตรงนั้นไม่ให้มองเป็นตัวเป็น green wash ตรงนั้นออกมาก็พยายามจะตรงนี้คุยตั้งแต่ RM คุยกับทีม sustain ด้วยแล้วก็คุยกับลูกค้าก็มีทีม sustain ด้วยเหมือนกันเนี่ยเราก็จะคุยกันตรงนี้ลิงก์แล้วก็ KPI ที่เลือก2หรือ3 KPI ก็จะเอาขอให้มันชัดๆแล้วก็วัดผลได้ตรงนั้นนี่เป็นหลักๆครับครับชงมาให้คุณสมิธนะครับว่า โจทย์เรื่องป่าไม้เรื่องการใช้ที่ดินหรือชุมชนเนี่ยโจทย์เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์อันนึงที่ช่วยลดการเรือนกระจกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรู้ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอยากรู้ว่าไอ้โจทย์เรื่องเนี้ยการหาเงินทุนเนี่ยเป็นยังไงยากง่ายยังไงอาจจะฉายภาพกว้างกว่านั้นมากกว่าแม่ฟ้าหลวงด้วยก็ได้นะครับเชิญเลยครับได้เลยครับก็ที่เตรียมข้อมูลไว้คือถ้าเกิดภาพกว้างของประเทศนะครับยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องใส่เงินไฟแนนซ์ไปทางฝั่ง Energy ค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้องบอกว่าในภาพรวมครับ5 ปีหนึ่งเนี่ย350 ล้านตันคาร์บอนอิมิชันเนี่ยมันมาจากทั้งประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วก็มาจาก Energy เนี่ยสูงสุดเป็นสัดส่วนสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ย Energy Transition เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับขณะเดียวกันเนี่ยภาคป่าไม้ถ้าตามเป้า NDC ครับเราจะต้องมีป่าในการดูดกลับเนี่ยประมาณสัก120 ล้านตันเนาะเพื่อให้เขาทำหน้าที่ปัจจุบันเนี่ยเรามี80 ล้านละในมือที่เรามีป่าอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นภาพใหญ่ก็คือว่าภาคป่าไม้ทำหน้าที่ในการดูดกลับที่เราต้องรักษาไว้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องของการที่เราไม่ achieve เรื่อง net zero นะครับนี่ต้องตอบเมื่อคำถามแรกตั้งแต่เซสชั่นแรกว่าแล้วการหาเงินทุนเราหายังไงเนี่ยต้องบอกว่าพอเราทำงานกับเอกชนเราเรียนรู้กับพาร์ทเนอร์เราค่อนข้างเยอะเรามีเอกชนกับภาครัฐที่ทำงานกับเราเนี่ยเกือบ40 องค์กรสุดท้ายครับเขาก็ต้องดูเรื่อง cost benefit ว่าราคาคาร์บอนต่อตันภาคป่าไม้ถ้าเทียบกับภาคอื่นเนี่ยมันจะต้องคอมพีตได้นะครับจริงๆ IMF กับ World Bank เคยทำรีเสิร์ชไว้สัก 2-3 ปีที่แล้วจริงๆโดยเฉพาะประเทศไทยอย่างประเทศเราครับราคาคาร์บอนเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ50 เหรียญต่อตันนะครับหรือประมาณ1,600 ถึง 1,800 บาทนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มแบบสิงคโปร์คือเริ่มทีละ5 เหรียญ10 เหรียญค่อยๆไต่ไปเพื่อให้ทุกธุรกิจเนี่ยสะท้อนต้นทุนสิ่งแวดล้อมอยู่ในบาลานซ์ชีทอยู่ใน P&L นะเพราะว่าเวลาเราโชว์ profit and loss นะครับมันอาจจะเป็น profit and loss ที่ไม่ได้มองต้นทุนสิ่งแวดล้อมแบบครบรูปเนาะเพราะเนี่ยสิ่งที่ประเทศไทยเราพยายามทำทุกคนจริงๆมีส่วนช่วยก็คือว่าเราพยายามที่จะคอมมิตเรื่องของ net zero pathway นี่แหละนะครับเพราะนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเวลาเราทำงานกับเอกชนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องผ่านการกลั่นกรองจากบอร์ดจากคณะกรรมการจากทีมทำงานความยั่งยืนว่าต้นทุนที่เราทำภาคป่าไม้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันคอมพิวได้จริงหรือเปล่าซึ่ง willing to pay หรือว่า carbon pricing ของแต่ละองค์กรก็ไม่เท่ากันอย่างเมื่อเช้าที่มีการโชว์งานวิจัยก็ได้เห็นว่ามันก็จะมีราคา carbon pricing ที่เป็น vary อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่ฟ้าหลวงพยายามทำแล้วต้อง bottom up ขึ้นมาคือชุมชนต้องได้รายได้แบ่งจากการดูแลป่าเพียงพอที่เขาไม่บุกรุกทำลายป่าในเดียวกันเนี่ยราคา market priceก็ต้อง competitive ด้วยนะครับซึ่งผมขออนุญาตไปสไลด์สุดท้ายของผมนิดนึงนะครับตัวนี้อยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าสิ่งที่เราทำเรื่องภาคป่าไม้เนี่ยเมื่อก่อนมันจะดูเป็นข้อมูลไม่ชัดเนาะไม่จับต้องไม่ได้ขอบเขตพื้นที่อยู่ตรงไหนเนี่ยสิ่งที่แม่ฟ้าหลวงพยายามทำกับพันเนี่ยคือการเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็น Open Data นะครับเราดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับที่เป็นฝั่งขวามือทุกท่านซ้ายมือทุกท่านโอเคสีเขียวเนี่ยครับอยากให้เห็นว่าเวลาเรามอนิเตอร์ครับเราใช้ดาวเทียมในการมอนิเตอร์พื้นที่ 200,000 ไร่นี่เป็นตัวอย่างนะครับเราวัดตั้งแต่ปีเบสไลน์สีแดงๆจะเห็นว่าก่อนเริ่มโครงการเนี่ยไฟเข้าประมาณสัก 8% หรือ 22% ฝั่งที่ขยับมาแท่งที่2เนะเพื่อให้เห็นว่าก่อนเริ่มโครงการไฟป่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วการที่เราเอา climate finance เข้าไปเนี่ยมันมีผลหรือเปล่านะครับเราต้องมอนิเตอร์ต่อปีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าไฟป่าเข้าเยอะครับป่ามันจะโทรมในพื้นที่ที่ไฟไม่ควรเข้าเนี่ยถ้าไฟเข้าเยอะๆครับสิ่งมีชีวิตก็จะหายไปสิ่งอาหารหรือป่าชายเลนก็แล้วแต่ซึ่งป่าชายเลนอาจจะไม่มีไฟเนาะแต่ว่าถ้าป่าบกครับการที่ทำหน้าที่ฟังก์ชันการให้น้ำก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการลดพื้นที่ไฟป่านะครับแล้วก็ PM 2.5 ที่คนกทมเราเนี่ยก็เจอหนักเนาะเราเวลาฤดูไฟป่าเราก็กระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลดสิ่งนี้มันจะเห็นว่าพอเราใส่ incentive ที่ถูกต้องไปชาวบ้านดูแลป่าได้ดีขึ้นมีเงินไปทำงานนะครับเพราะฉะนั้นไฟป่าจะลดลงเหลือประมาณ 1% หรือน้อยกว่านั้นแต่ฝั่งขวามือสุดที่ทุกคนอยากเห็นภาพครับคืออยากให้เห็นภาพว่าในกรอบซ้ายมือปี 2021 เนี่ย
คือไฟป่าที่เข้าไปที่ป่าชุมชนที่แม่ฮ่องสอนเข้าเกือบ 58%นะในพื้นที่ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมชาวบ้านเขาไม่มี Data เพราะว่าเขาเดินเท้าพื้นที่ 3,000 ไร่เนี่ยเรามองเต็มที่ก็เห็นตรงเนี้ยสวนลุมก็ไม่เกิน 60-70 ไร่200 ไร่เนี่ยแต่ 3,000 ไร่มันใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ Data Satellite ไปกับชาวบ้านว่าไฟมันมาทางนี้นะ Movement มันเป็นอย่างนี้นะเขาก็จัดการได้ดีขึ้นก็ขยับมาปี 2023 หลังทำงานไปได้สัก2 ปีเนี่ยไฟป่าก็ลดลงเหลือ 26% หรือครึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้ที่เห็นสีส้มๆเยอะๆคือเขาเรียกว่าเบิร์นสกาหรือรอยที่ไฟมันไหม้ไปเรื่อยๆจะเห็นว่าปี 2023 เนี่ยไฟรอบป่าชุมชนเยอะมากนะครับแต่ไฟเข้าบ้านเขาจริงๆเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ปีล่าสุดเนี่ยเหลือประมาณสัก 7-8% แล้วหมายความว่าถ้าเราใช้กลไก incentive ที่ถูกต้องนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยถ้ามี incentive ที่เหมาะสมเราก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะเหมือนกันชาวบ้านเหมือนกันฮะถ้าเกิดเขามีรายได้มากเพียงพอเขาก็ไม่อยากไปเผาป่าหรอกครับเขาก็มีหน้าที่ของเขาเหมือนกันที่เขาก็ต้องการใช้ประโยชน์จากป่าเนาะเหมือนกันพวกเราครับถ้าสมมติว่าต่อไปนี้เรามีต้นทุนสิ่งแวดล้อมอยู่ในธุรกิจอยู่ในการทำคาร์บอนแท็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะคิดมากขึ้นแล้วว่าเช่นน้ำมันแพงขึ้นเราก็งั้นขับรถเราก็ต้องวางแผนโลจิสติกที่ต้องส่งของต่างๆก็ต้องวางแผน optimize มากขึ้นอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสิ่งที่แม่ฝรั่งอาจจะต้องทำต่อคือเรื่อง adaptation ที่เดี๋ยวบ่ายเนี่ยน่าจะมีส่วนสำคัญเพราะว่าเราทำ mitigation เยอะแต่ว่า adaptation ที่เป็นชาวบ้าน front line เมื่อกี้ที่ World Bank พูดก็ดีใจมากเพราะว่าเขาเวลาฝุ่น PM 2.5 มาน้ำแล้งน้ำท่วมเขาโดนคนแรกเลยนะฮะเศรษฐกิจเรียกว่าจะล่มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้คิดว่าก็ต้องทำเยอะขึ้นเหมือนกันในทางของพื้นที่แม่ฟ้าหลวงครับครับผมถามนิดนึงครับในมุมของ Ecosystem เรื่องเงินอย่างนี้นะคุณสมิธคาดหวังอยากเห็นอะไรเป็นพิเศษไหมครับจากที่เมื่อสักครู่นี้เราไปแล้วนิดนึงนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องผมอยากเห็นเนอะอยากให้เห็นทุกคนคำนวณต้นทุนที่แท้จริงในการดำเนินธุรกิจแล้วต้องมีที่จริง World Bank กำลังพยายามทำอยู่เรียกว่า Natural Capital Accounting เนาะซึ่งโอเคผมคิดว่าอีก 3-5 ปีแหละจะมาแต่ว่าอย่างน้อยพอเราเห็น value ของ nature บางอย่างเนี่ยแล้วเรารู้ว่าเป็นต้นทุนทางธุรกิจเนี่ยมันก็จะรักษาได้ดีขึ้นผมก็เลยอยากเห็นสิ่งนี้เหมือนกันแต่ว่าเข้าใจว่าต้องใช้เวลาผลักดันเนาะแต่ว่านั้นก็เป็นระยะ long term แต่ถ้า short term ผมคิดว่าอยากให้ทุกคนตระหนักว่าการทำเรื่องของกลไก climate finance เนี่ยมันมีอีกมุมหนึ่งถ้าเราเห็นกราฟเมื่อเช้าในฝั่ง natural หรือ nature เล็กมากเพราะว่าทุกคนกำลังโฟกัสสิ่งที่ใหญ่กว่าอยู่นะครับแต่เขาต้องบอกว่าอย่างภาคป่าไม้เนี่ยการที่จะได้มาซึ่งคาร์บอนเครดิตภาครีมูวัลเนี่ยมันไม่ได้ทำวันนี้แล้วได้พรุ่งนี้นะครับมันต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3-5 ปีในการได้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำกับพาร์ทเนอร์เราเกือบ40องค์กรเนี่ยก็ดีใจที่อย่างน้อยส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่เขาตระหนักแล้วเขารู้แล้วก็มีทีมทำงานความยั่งยืนที่เข้าใจภาพนี้มากขึ้นแล้วสิ่งที่เขาให้มุมมองกลับมาในฐานะเราเป็น NGO เขามองในมุมธุรกิจเหมือนกันว่าเขาก็เกรงใจแหละว่าเราก็เป็น NGO เป็นชุมชนเขาก็ไม่อยากมาช่วยเราเพราะสงสารเนาะเขาก็จะให้มุมมองว่าในเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยมันต้องทำยังไงเพื่อให้คอสมัน competitive ด้วยครับครับขอบคุณครับมีคำถามมาแล้วนะครับอยู่ในQR ที่ทุกท่านสแกนมาผมขออนุญาตอ่านภาพรวมเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนลองฟังดูอันไหนตอบได้ตอบเลยนะครับมีคนถามมานะครับบอกว่าอยากให้อธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างเพิ่มเติมหน่อยว่า taxonomy เนี่ยจะประเมินความเสี่ยงและการออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับแล้วก็มีคำถามหนึ่งถามว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยพอมีแนวทาง integrate การลงทุนเพื่อความหลากหลายทางชีวภาพผ่าน biodiversity credit หรือกลไกอื่นๆในแผนของ climate finance บ้างไหมนะครับแล้วก็อันนี้บอกว่าอยากทราบปัจจัยว่าทำไมเนี่ยเรายังไม่ได้ tap on climate finance จากWorld Bank แล้วก็ GCF นะครับทำยังไงถึงจะ tap on มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือถามว่าผลของ financing transition program เฟสแรกเนี่ยเป็นยังไงและเฟส2เนี่ยจะดำเนินการไปอย่างไรรวมถึงจะมีนโยบายส่งเสริมให้แบงค์เนี่ยปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้โครงการ transition หรือไม่นะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับถามว่าภาคขนส่งเนี่ยของไทยเนี่ยจะต้องจัดการยังไงกับเรื่อง transition โดยเฉพาะเรื่องเชื้อเพลิงที่จะมาใช้ในเรื่อง transition นะครับซึ่งอันนี้อาจจะตอบกันยาวเลยนะครับเชิญเลยครับงั้นเมื่อกี้พยายามอ่านคำถามเพื่อว่าใครอยากตอบอะไรเชิญเลยครับความสนุก ค่ะรู้สึกเราจะได้มาหลายคำถามงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไล่ก่อนไม่รู้จดครบนะคะมีเรื่อง taxonomy ใช่ไหมคะที่มีคำถามมาว่าจะใช้ taxonomy ในการประเมินความเสี่ยง
แล้วก็ ออกแบบ วางแผน product ออกแบบ ยังไง ผลิต ครับ ภัณฑ์ยังไง อันนี้เข้าใจว่าน่าจะมาในมุมของภาคธุรกิจ ครับ เนาะค่ะก็คือหลักๆเนี่ยไอตัว taxonomy เนี่ยมันเป็นตัวที่บอกความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันก็จะมีแบ่งเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะซึ่งในแต่ละการ classify เนี่ยมันจะใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แหละในการที่จะบอกว่ากิจกรรมนี้ถ้าปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่เท่านี้จะเรียกว่าเป็นสีอะไรนะคะซึ่งก็คือถ้าปล่อยเยอะมันก็จะเป็นแดงถ้าปล่อยกลางๆอยู่ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ถ้าปล่อยน้อยจนแทบจะไม่ปล่อยเลยก็จะเป็นสีเขียวซึ่งในตัว taxonomy เองนอกจากการ classify แบบนี้มันมี dimension ของเรื่องเวลาด้วยว่าในช่วงเวลาอาจจะ 2-3 ปีถัดจากนี้ถ้าคุณเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเช่นเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยคุณควรจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่เท่าไหร่พอขยับไปอีกปีนึงคุณควรจะปล่อยน้อยลงเหลือเท่าไหร่เป็นต้นนะคะซึ่งถ้าในมุมของภาคธุรกิจเนี่ยก็จะสามารถใช้ตัวนี้เป็นเหมือนนำมาประเมินได้ก่อนเลยว่าตอนนี้กิจกรรมธุรกิจที่เราทำอยู่มันมีด้วยระดับขั้นที่ 1เราต้องไปวัดมาก่อนว่าเราปล่อยเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราฟิตอยู่ในแคตตากรีไหนคือถ้าเราเป็นแดงปุ๊บเราก็จะต้องรู้แล้วว่าเราต้องพยายามขยับตัวมาเป็นเหลืองเนาะแล้วก็ถ้าเราต้องเข้าสู่net zero ภายใน 2050 ก็จะสามารถวางแผนได้เลยว่าควรจะลดลงยังไงซึ่งในตัว taxonomy เองก็จะมีพูดถึงเทคโนโลยีที่แมททัวร์แล้วที่จะสามารถนำมาใช้ในการปรับตัวได้ด้วยนะคะก็อันน่าจะเป็นวิธีนำไป apply ใช้สำหรับภาคธุรกิจหลักๆค่ะมีเรื่อง biodiversity credit ด้วยนะครับอันนี้ค่ะจริงๆเรื่อง biodiversity credit เนี่ยอาจจะขออนุญาตเล่าจากความรู้ที่ไปเวิร์กกับทางฝั่งอบก.มานะคะทาง TGO ที่กำลังมีการพัฒนาโมเดลในการทำ pricing ของตัว carbon credit อยู่นะคะแล้วก็ในเหมือน proposal ที่กำลังคุยกันอยู่น่าจะเพิ่งจะ hearing ไปเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆหรือไงเนี่ยก็มีมุมที่บอกว่านอกจากจะวัดในเรื่องของ pricing เนี่ยนอกจากจะวัดจากการประหยัดคาร์บอนเนี่ยก็จะมีอีกมุมหนึ่งว่าถ้ามันสร้างประโยชน์ในตัว environmental objective อย่างอื่นรวมถึงตัว biodiversity เนี่ยจะนำมา pricing เป็นราคา add on เข้าไปด้วยโดยจะมีการเหมือนเปิดเผยราคาอย่างเงี้ยค่ะว่ามันมีราคาจากตัวประหยัดคาร์บอนเท่านี้แล้วก็มีราคาจากการช่วยสิ่งแวดล้อมในมุมอื่นๆเท่าไหร่รวมถึง biodiversity ด้วยแต่เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นแนวคิดเบื้องต้นที่มีความพยายามที่จะทำเรื่อง biodiversity ให้มันเหมือนมา add on ต่อขึ้นไปจากเรื่อง climate นะคะเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกันแยกกันแทบจะไม่ออกเหมือนกันครับดร.ปอมเชิญครับทางแม่ฟ้าหลวงก็มีโครงการที่เกี่ยวกับ biodiversity ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็เหมือนกันเลยต่อเลยนะฮะก็ต้องเรียนว่าเรื่อง biodiversity อาจจะมีความเขาเรียกว่าซับซ้อนกว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยเพราะว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันคือ CO2 เป็นสูตรที่แบบไม่ว่าจะปล่อยที่ไหนมันก็คือ CO2 เหมือนกันแต่เรื่อง biodiversity หรือความหลากหลายชีวภาพเนี่ยมันจะมีเรื่องของบริบทของระบบนิเวศที่ต่างกันเนาะเพราะเนี่ยอย่างพวกเราอยู่ในระบบเส้นระบบนิเวศที่แถบเส้นศูนย์สูตรหรือร้อนชื้นเนี่ยก็ระบบนิเวศหนึ่งแถบนอร์เวย์แถบสแกนดิเนเวียแถบแอฟริกาก็จะต่างกันเพราะเนี่ยก็ต้องบอกว่าการประชุมของขอบ biodiversity ซึ่งจะเกิดขึ้นทุก2ปีครับก็มีการพูดเรื่องนี้โดยเฉพาะจริงๆแล้วอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์สูงสุดคืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับการผลิตยาเพราะยาเมดิซินหลายๆตัวครับมัน extract มาจากความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างเยอะรวมถึงฐานชีวภาพของประเทศไทยครับจริงๆถ้าเราทำฐานข้อมูลชุดนี้ไว้มันก็คือ new S curve ของประเทศในอนาคตที่เข้าใจว่าทางอวกำลังพยายามศึกษาในการเพิ่ม value ฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบสั้นๆคือ biodiversity credit อาจจะยังไกลนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาแต่เหมือนที่ทางแบงก์ชาติตอบเลยครับก็คือว่าเราจะไม่ทำคาร์บอนเครดิตที่เป็นคาร์บอนเครดิตเพียวๆอีกต่อไปเนาะอบก.เขาอาจจะมีแนวคิดที่จะเหมือนกับติดลาเบลหรือว่าให้ value ของเรื่อง co-benefit ว่าการฟื้นฟูธรรมชาติเนี่ยมันควรจะนับเรื่อง biodiversity ด้วยนะครับแต่ว่าในไทยอีกนิดเดียวก็คือว่ามีการเบโดหรือว่าทางสำนักงานนโยบายและแผนของกระทรวงทรัพย์เนี่ยก็เริ่มมีงานวิจัยทำเขาเรียกว่า biodiversity baseline นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่เพชรก็น่าจะเคยไปเยี่ยมหลายโครงการแล้วเดี๋ยวให้เสริมตอนบ่ายได้นะครับก็จะเป็นการทำฐานข้อมูลของประเทศก่อนว่าประเทศไทยระบบนิเวศเป็นยังไงและมีการใช้ประโยชน์จากไบโอยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นฐานข้อมูลก่อนและอนาคตถ้าเกิดโลกหรือว่าเบอร์แบงค์มีไกด์ไลน์ออกมาเนี่ยก็คิดว่านั่นแหละก็น่าจะเป็นโอกาสที่ไทยไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับครับ
งั้นเดี๋ยวกลับมาที่ดร.ปอมนิดนึงครับก่อนที่ดร.ปอมจะตอบนะครับเดี๋ยวผมฝากให้ทั้ง3ท่านฝากคิดนิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวจะปิดวงด้วยคำถามหนึ่งนะครับว่าโจทย์ของเรื่อง mitigation ในไทยเนี่ยปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเข้าใจว่า CFNT ต้องจัดอีกใช่ไหมครับระหว่างเนี้ย1 ปีเนี่ยอยากจะบอกอะไรว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำดูแอนโดนคนละ1 ข้อนะครับ ยากไปไหมไม่ยากนะครับเชิญเลยครับ ให้คนละ1 ข้อช่วยๆเติมนะครับเชิญเลยครับ โอเคค่ะอันนี้เดี๋ยวต้อง อันนี้เป็นคำถามก่อนคำถาม เดี๋ยวกลับไป เมื่อสักครู่นี้ คำถามเมื่อกี้ก่อนว่า ครับ ทำไมเหมือนเรายังใช้ประโยชน์อาจจะจากเงินทุนระหว่างประเทศยังไม่มากนะคะคิดว่าโจทย์ใหญ่ที่สำคัญคือว่ามันความท้าทายในการเตรียมโครงการที่ดึงดูดนะคะเงินทุนในระดับระหว่างประเทศทั้งจากองค์การระหว่างประเทศกองทุน climate ต่างๆนะคะโดยคือโจทย์ก็คือว่าจริงๆเวลาเราพูดกันถึงเรื่องโซลาร์แพนเนลหรือว่า EV อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นแค่เทคโนโลยีนะมันยังไม่ใช่โครงการถูกไหมคะเราจะต้องเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาประกอบร่างเป็นโครงการที่ตัวฟันเดอร์เนี่ยอยากสนับสนุนนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีข้อคิดสำคัญ 2-3 ประการในการที่จะทำให้โครงการเหล่านี้เนี่ยดึงดูดเงินทุนได้มากขึ้นข้อแรกก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นโครงการลดก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมคะตัวเทคโนโลยีมันก็ต้องมีประสิทธิภาพแหละแล้วก็มี abatement cost ที่ดีแล้วก็ถ้าเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันต้องตรวจวัดผลได้ชัดเจนอาจจะมีการใช้เทคโนโลยีเช่น Digital MRV อะไรก็ตามเข้ามาช่วยใช่ไหมคะแต่ประการที่2เนี่ยด้วยความที่เงินทุนเหล่านี้เขาเป็นเงินทุนทางด้านการพัฒนาเขาเป็น development finance เพราะฉะนั้นเวลาเขาดูโครงการเนี่ยเขาจะมองสิ่งที่เรียกว่า development co-benefit ว่านอกจากลดก๊าซแล้วมันดีต่อการพัฒนาประเทศในวงที่กว้างขึ้นอย่างไรเช่นโครงการนี้จะส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นไหมงานที่เกิดขึ้นถือเป็น quality jobs หรือเปล่า SME จะได้ประโยชน์ไหมมันจะส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวหรือเปล่านอกจากลดก๊าซแล้วมันได้ประโยชน์สิ่งแวดล้อมด้านอื่นๆหรือเปล่าเช่น pollution อื่นๆเพราะฉะนั้น storyline ตรงเนี้ยของโปรเจกต์มันต้องเคลียร์นะคะประการที่3ก็คือว่าด้วยการที่เงินทุนเหล่านี้จริงๆมันก็เป็นเงินทุน Public อย่างหนึ่งมันก็มีความจำกัดเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายในการใช้มันควรจะใช้ไปในการปิด Market Gap บางอย่างแล้วทำให้ในระยะยาวเกิดการสร้างตลาดในอนาคตแล้วก็เป็นโครงการที่อาจจะเข้ามาลดความเสี่ยงมาทำ Pilot มา Demonstrate Concept ที่ในระยะยาวสามารถ crowd in นะคือให้ Public ให้เงินเอกชนเข้ามาได้ในระยะยาวเพราะฉะนั้นหลักการที่3ที่สำคัญมากในการดีไซน์โครงการแบบนี้คือ PCM private capital mobilization เป็นสิ่งที่จำเป็นมากและข้อ4ข้อสุดท้ายก็คือว่าส่วนใหญ่โครงการเหล่านี้ค่ะเขามองในเรื่องความยั่งยืนในระยะยาวเขามองในเรื่องการส่งเสริมสภาพนิเวศในระยะยาวเพราะฉะนั้นเขาก็จะตั้งคำถามว่าหลังจากโครงการนี้จบไปแล้วภายใน3 ปี5 ปีแล้วประเทศยังเหลือโครงสร้างอะไรหรือระบบนิเวศอะไรที่ใช้ต่อไปได้เกินอายุของโครงการนี้เช่นยกตัวอย่างโครงการ Low Carbon City ที่ World Bank สนับสนุนอยู่ก็คือจะมีคอมโพเนนต์ที่สร้างกลไกในการมัดรวมคาร์บอนเครดิตเพื่อเอาไปขายต่างประเทศโดยกลไกนี้ก็ envision ว่าถึงแม้ว่าโครงการ LCC จะจบไปแล้วในระยะยาวมันก็ยังเป็นอินฟราของประเทศที่ใช้ได้ต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นคิดว่าโจทย์คืออย่างที่บอกเอาเทคโนโลยีมาประกอบร่างเป็นโครงการที่สามารถดึงดูดเงินทุนได้ค่ะครับขอบคุณครับแล้วก็อย่างที่พี่นัทบอกนะครับโครงการที่ทำได้เนี่ยมีเงินแล้วเนี่ยทำถึงเนี่ยแล้วต้องพานไปต่อได้ด้วยนะครับก็ต่อโจทย์ที่ดร.ปอมพูดนะครับเชิญเลยครับอยากจะเริ่มจากไหนดีครับบอกว่าถ้าปีหน้าพี่ยุ้ยเมื่อกี้พยักหน้าแล้วนะครับว่าปีหน้ามีจัดต่อนะครับแล้วต้องมีนะครับทำแท็กเกอร์ต่อนะครับดูแอนโดนในเรื่องมิทิเกชันเนี่ยการลดก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยเนี่ยข้อใหญ่ๆเลยก็ได้ครับเชิญเลยครับขอเป็นดู1 ดน 1ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับจะได้เอาอาจจะได้เปิดประเด็นก่อนนะก็อยากจะต่อยอดจากที่เมื่อกี้พูดไปอะค่ะไม่แน่ใจว่าทาง CFNT มีแผนที่อาจจะลองทำ case study เชิงลึกบ้างหรือเปล่ากับโครงการบางโครงการที่เหมือนเขาสามารถใช้ blended finance หรือว่าอาจจะใช้เงินทุนของภาครัฐ public อะไรได้มีประสิทธิภาพแล้วไประดมทุนจากภาคเอกชนมาเติมได้โครงการที่มี PCM นะ private capital mobilization ดีๆเนี่ยอาจจะแนะนำอาจจะลองมาดูว่าเขาทำยังไงแล้วเขามีโมเดลอะไรแล้วก็เป็นโมเดลที่ต่อยอดหรือ replicate ไปได้มากหรือเปล่าอะค่ะ
จะเป็นดูในภาพของข้อแนะนำต่อ CFNT ก็ได้นะครับหรือว่าภาพใหญ่ๆของการทำเรื่อง mitigation ในประเทศนี้ก็ได้ครับต่างไหมฮะงั้นใช่ดีครับ ก็งั้นขอเป็นดูในมุมของ banking sector แล้วกันนะคะว่าเราก็จะมุ่งพัฒนาในเรื่องของ data แล้วก็ในเรื่องของtaxonomy implementation นะคะอย่างที่เรียนไปก็คิดว่าปีนี้ค่ะต้องเอาสักที ค่ะ ครับ ครับ ก็ถ้าอบก็คือมองในมุมแบงก์แล้วกันนะครับตรงนี้จริงๆก็คืออย่างที่ฝากไว้ว่าในเรื่องของ climate mitigation เนาะหรือว่า transition finance อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอาจจะต้องฝากแบงก์ทุกๆแบงก์ช่วยกลับมาดูว่าอาจจะต้องดูที่ client need จริงๆว่าลูกค้าอยากได้อะไรมากกว่ากับการที่เรา develop product ออกไปก่อนโดยที่ยังไม่รู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไรตรงนั้นจริงๆอยากจะฝากโดนหนึ่งอย่างส่วนตัวเลยว่าพี่ๆแบงก์ใหญ่ๆอย่าเพิ่งรีบไปไกลนะครับฝากแบงก์เล็กๆอย่างเราตามไม่ทันครับ เดี๋ยวลูกค้าของเราจะไปหาพวกพี่หมด อย่าเพิ่งไปรีบไปไกลไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องของ climate mitigation ครับ รอกันบ้างนะครับ ครับเชิญเลยครับ เป็น คุณ ด ส อน มิธ ไหมฮะมีดูหมดเลย ถ้าดอนคือผมคิดว่าเราต้องอย่าลืมว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของอีโคซิสเต็มฮะก็อยากจะฝากทุกคนตระหนักว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้และคำนวณต้นทุนที่แท้จริงของการดำเนินธุรกิจด้วยนะครับโดยเฉพาะเนเจอร์อย่างที่ผมเรียนไป ถ้าเราไม่ตระหนักว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของอีโคซิสเต็มสุดท้ายต่อให้เรามีกำไรมากขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเงินก็ไม่สามารถรีสตอร์เนเจอร์กลับมาได้เมื่อมันถึงจุดที่มันกลับมาไม่ได้อีกแล้วครับ ครับ ไม่ได้เติมอะไรค่ะแค่เนื่องจากถูกพาดพิงและได้รับมอบกันบ้านก็ขอขอบคุณ จะบอกว่าสนใจอยู่นะคะเรื่องของ case study แล้วก็จริงๆ blended finance หรือการผสมเนาะระหว่างแหล่งทุนสาธารณะกับเอกชนนี่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจมาระยะหนึ่งแล้วนะคะเพียงแต่ว่าตัวอย่างอาจจะยังน้อยนะคะก็คิดว่าถ้าท่านไหนในห้องนี้ก็เลยจะขออนุญาตเชิญชวนนะคะท่านไหนที่คิดว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังทำเนี่ยน่าจะเป็น blended finance นะคะหรือว่ากำลังจะมีโครงการลักษณะนี้ก็หรือแม้แต่ว่าท่านมีการลงทุนเกี่ยวกับ climate finance ไปแล้วแต่คิดว่าโครงการอาจจะยังไม่อยู่ในฐานข้อมูลเราก็ขอเชิญชวนนะคะว่าส่งข้อมูลเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะรวมถึงว่าถ้าท่านมีข้อแนะนำเสียงวิจารณ์หรือคำถามอะไรต่างๆ ก็ยินดีนะคะเพราะว่าก็เป็นเจตนารมณ์เราก็อยากจะอัปเดตแล้วก็อยากจะให้ข้อมูลมันมีความแม่นยำแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นทุกปีนะคะก็ขอบคุณคำแนะนำของดร.ปอมแล้วก็ทุกท่านบนเวทีแล้วก็เชิญชวนทุกท่านในห้องนี้ด้วยนะคะจริงๆมีนิดนึงเกี่ยวกับธนาคารพอดีเมื่อกี้ที่ TTB บอกว่าแบงก์ใหญ่ๆอย่าเพิ่งไปไกลเนี่ยจริงๆในวงการก็มีคิดว่าความร่วมมือหลายลักษณะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นproject finance อย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้ syndication ใช้การร่วมมือระหว่างธนาคารก็อาจจะลองไปคิดกันนะคะว่าเราจะมี syndication ในลักษณะของ green finance หรือแม้แต่จะเริ่มต้นเป็น blended finance ที่เริ่มจากแบงก์เอกชนมาสานต่อจากภาครัฐได้ยังไงบ้างก็คิดว่ามีโอกาสอยู่เยอะนะคะในประเทศไทยเพราะว่าข้อดีของเราก็คือระบบนิเวศเราค่อนข้าง sophisticate แล้วอะคือไม่ว่าจะเป็นบอลกรีนอะไรก็แล้วแต่เรามีค่อนข้างครบแล้วนะคะก็อาจจะต้องแค่เชื่อมจิ๊กซอว์หลายๆส่วนเข้ามาก็ขอบคุณวิทยากรแล้วก็เชิญชวนทุกท่านเรื่องข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะก็ไหนๆปรบมือแล้วขอเสียงปรบมือให้วิทยากรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณดร.ออนสรันจากเวอร์แบงค์นะครับคุณชนานันท์จากธนาคารแห่งประเทศไทยคุณกมลพันธ์จาก TTB แล้วก็คุณสมิธจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับ